นี่มันมีคนอยู่ในโรงศพนี้ด้วยนี่คนหรือศพกันแน่นางยังหายใจอยู่หยุดอยู่ตรงนั้นนี่คือปีที่5แห่งราชเซิงลี่ใช่หรือไม่ที่นี่คือเมืองหลวงสักลั่วหยางใช่หรือไม่ผู้หญิงคนนี้ทำเวลามาหรือเปล่านี่มันเดือนมิถุนายนปี2023นี่คือมันโมเจนถ้าเช่นนั้นข้าขอถามได้หรือไม่ว่าฮ่องเต้ปัจจุบันคือผู้ใดไม่รัฐวงศ์ตาเซียไม่มีฮ่องเต้มานานแล้วโลกใบนี้เปลี่ยนไปมากเหลือเกินเวลาผ่านไปราวกับเงาที่เลือนหายไปในชั่วพริบตาไม่นึกเลยว่าตั้งแต่ข้าเริ่มบำเพ็ญเพียรปิดด่านเวลาจะผ่านล่วงเลยไปกว่า1300 ปีแล้วจะเป็นคนหรือผีกันแน่ถ้าพูดไม่เป็นกองเงียบไปซะเซียนท่านนั้นเขาเคยมีเคสส่งตอนเด็กจนสมองมีปัญหาทั้งยาได้ทุกสาเลยยุคทองไคหยวนไม่นึกเลยว่ามันจะกลายเป็นเช่นนี้ไปเสียแล้วยุคทองไคหยวนนั้นหรือถ้าอย่างนั้นเซียนท่านนี้ก็มาจากราชวงศ์ทัมรูเทควิชาตูเบานี้เรากับได้พบเซียนตัวเป็นๆข้าขอถามเซียนท่านนั้นต่อไปท่านจะไปที่ใดหรือท่านกำลังตามหาทายาทของท่านอยู่ใช่หรือไม่ข้าควรทำหน้าที่อันต้อยต่ำของข้าท่านเตือนสติข้าได้ดีตำแหน่งสวินคือประตูแห่งชีวิตข้าควรจะมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้น่าสนใจสายเลือดของข้ายังคงสืบทอดมาจนถึงทุกวันนี้สินะลงไม้นานมูถักทอด้วยทองคำใบนี้เป็นของขวัญที่พระนางบูเช็คเทียนมอบให้ข้าในช่วงที่ข้าปิดด่านถือเสียว่าเป็นของดูต่างหน้าจากการพบกันของเราจักรพรรดิอูเจอเทียงงั้นเหรอลงศพไม้นานมูนี้มีค่ามากกว่าการทำงานก่อสร้าง30 ปีของข้าสิขอบคุณเซียนท่านนั้นน้องหายไปไหนแล้วทุกวันหอชุนเจินใครบอกเจ้าวิชาเลขของข้าน่ะดีกว่าเจ้าตั้งเยอะคุณผู้หญิงเชิญเข้ามาชมก่อนได้เลยเจ้าค่ะหอชุนเจินของเราเป็นร้านของเก่าแก่ที่มีอายุนับศตวรรษเราไม่เคยหลอกลวงลูกค้าจิตรกรผู้นี้ช่างเกียจคร้านนักถึงได้วาดภาพข้าออกมาได้ไม่ถึงครึ่งของความงามที่แท้จริงร้านขายของเก่าที่เปิดมานานนับศตวรรษแห่งนี้ดูเหมือนว่ากำลังประสบปัญหาเรื่องธุรกิจอยู่สินะหอชุนเจินของเราเคยรุ่งเรืองถึงขีดสุดก่อนยุคราชวงศ์ชิงบรรพบุรุษของเราในยุคราชวงศ์ถังอันลุ่งโลดมีสาขาถึง36 แห่งขยายไปไกลถึงเปอร์เซียแต่ทว่าหลังจากนั้นพ่อคนในตระกูลไม่รู้จักวิธีทำธุรกิจจึงเหลือเพียงร้านนี้ร้านเดียวสวรรค์คือใครจี้หยกสลักลายมังกรของคุณผู้หญิงท่านนี้มีมูลค่าถึง5 ล้านหากท่านต้องการซื้อเครื่องเคลือบฟินเหมือนของคุณเสี่ยวหลิวให้กดที่ตะกร้าสินค้ามุมซ้ายบนได้เลยครับหากท่านต้องการประเมินของเก่าเชิญเข้าร่วมไลฟ์ได้เลยครับเกิดเรื่องอะไรขึ้นพวกเรากำลังทำงานอยู่ใครในพวกเจ้าคือสวรรค์ข้าคือสวรรค์เงินต้นและดอกเบี้ยของเดือนนี้อยู่ที่ไหนพวกเจ้าคิดจริงหรือว่าพวกเราที่เป็นเจ้าหนี้จะเป็นคนหัวอ่อนพี่ใหญ่มาคุยกันให้ดีก่อนเถอะเดือนนี้ยอดขายแย่มากจริงๆท่านพอจะผ่อนผันให้เราอีกสัก 2-3 วันได้ไหมเขาไปไล่อีก2-3 วันข้าให้เวลาเจ้ามานานแค่ไหนแล้วข้ายังไม่เห็นเงินสักแดงเดียวถ้าคนนี้เจ้าหาเงินมาให้ไม่ได้พวกเราจะไม่ไปไหนทั้งนั้นตลอด6 เดือนที่ผ่านมาพวกท่านขึ้นดอกเบี้ยจาก 3% เป็น 5% พอคิดดอกเบี้ยทบต้นอัตราดอกเบี้ยก็พุ่งเกิน 50% ไปนานแล้วแบบนี้ใครจะไปหาเงินมาจ่ายไว้พวกท่านยังคอยมาปวดที่ร้านของเราอยู่เรื่อยๆลูกค้าของเราต่างพากันปวดจนหนีไปหมดแล้วหากพวกท่านยังทำตัวเช่นนี้อีกข้าจะแจ้งตำรวจแล้วนะจะแจ้งตำรวจหรือได้เลยยอดไอซีนันคู่นี้ก็ไม่ได้รับคืนในวันนี้หรอกถ้าว่าพวกเจ้าคนผิดร้านอิงสวยนี้ไปเสียพวกเราทุบให้หมดเลย
าที่บำเพ็ญเพียรปิดด่านมานานนับพันปี ไม่รู้เลยว่าในโลกมนุษย์แห่งนี้ จะมีกฎเกณฑ์ที่น่าสนใจเช่นนี้ด้วย ดีนั่นแกข้าเตือนเจ้าแล้วว่าอย่ามายุ่งเรื่องชาวบ้านไม่อย่างนั้นข้าจะมือข้าย้ายแกคนนี้ท่าทางแปลกๆผู้ฉลาดย่อมรู้ว่าเมื่อใดควรละถอยท้ายออกมาก่อนแล้วค่อยจัดการทีหลังแฮนเซียนไว้ชีวิตข้าด้วยเงินของข้าไม่เอานี่แล้วข้าไม่เอาแล้วได้โปรดปล่อยข้าไปเถอะ เอาเงินไปแล้วใส่หัวไปเสีย หากข้าพบเจ้า ภายในรัศมี30 ไมล์อีก ขอบคุณแฮนเซียนข้าไปแล้วข้าจะไปเดี๋ยวนี้ไปสินะท่าทางเมื่อครู่นี้เท่มากเลย สอนพวกเราหน่อยได้ไหม เจ้าอยากจะเรียนรู้หรือคัมภีร์หยินของข้าจะสืบทอดให้แก่ทายาทเท่านั้น หากเจ้าดูแลข้าจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต เจ้าจะยินดีหรือไม่ เต็มใจ ยินดี เต็มใจ100 ครั้งเลย หากพวกเราได้เรียนรู้มัน ต่อไปพวกเราก็จะไม่ต้องกลัวถูกรังแกอีก เพียงแต่ว่าโดยปกติแล้ว พวกเราต้องพึ่งพาร้านเลโกกแห่งนี้ในการทำอาหารกิน และความเป็นอยู่ของพวกเราอาจจะ เราเกรงว่าจะดูแลท่านไม่ดีพอ เจ้าเป็นทายาทตระกูลสู่รุ่นที่เท่าไหร่ ซูเหมียวเจอราชสมขยุนปีที่ 28 ตำนานกล่าวว่าผู้อาวุโสท่านนี้เป็นผู้เปิดหอชุนเจินในสมัยราชวงศ์ถัง นางส่งออกสมบัติจาก9 แคว้นไปยังต่างแดน ข้าได้ยินมาว่าบรรพบุรุษท่านนี้ได้รับความไว้วางใจอย่างสูง จากพระนางบูเช็กเทียน และมีอิทธิฤทธิ์ดุจเซียนบนดิน ทายาทอสู่หวาน และซูเสี่ยว ทายาทอรุ่นที่ 31 ของตระกูลสู่ ทายาทอรุ่นที่ 31 ของตระกูลสู่ ขอคารวะบรรพชน ขอน้อมคารวะบรรพบุรุษ บรรพบุรุษของเจ้าเคยรับใช้ข้าในสมัยราชวงศ์ถัง วันเหล่านั้นช่างรุ่งโรจน์นัก ข้าไม่เคยคิดเลยว่ามันจะตกต่ำจนถึงเพียงนี้หลังจากผ่านไปนับพันปี ดีมาก ในเมื่อพวกเจ้าเป็นทายาทของสหายเก่า จากนี้ไปจงติดตามข้า แล้วเรามาฟื้นฟูชื่อเสียงของตระกูลกัน เป็นเพราะความไร้ความสามารถของพวกเรา ที่ทำให้ตระกูลต้องตกต่ำข้าเพียงขอคำชี้แนะจากท่านอาวุโส ข้าจะทำอย่างสุดความสามารถ ข้าจะอุทิศทั้งหัวใจและกำลังทั้งหมดที่มี ไม่ต้องมาพิธี จากนี้ไปเราคือครอบครัวเดียวกัน เรียกข้าว่าอาเจินก็พอ ได้ ส้มอวีบุตรสาวคนโตของตระกูลส้ม ท่านคงเป็นคุณหนูส้มสินะ ข้าได้ยินชื่อเสียงของท่านมานาน วันนี้ข้ามาที่นี่ เพื่อเตรียมของขวัญวันเกิดให้คุณย่า ในสมัยสาวๆ ท่านเป็นนักสะสมเครื่องกระเบื้องตัวยง ขวดเครื่องเคลือบจวินลายดอกบัวใบนั้นทำเป็นของขวัญวันเกิดให้คุณยาย เหมาะสมที่สุดเลย แม่นางซ่ง เจ้าได้กำไรข้อมือนั่นมาจากไหน นี่เป็นของขวัญมั่น จากคู่มั่นของข้าหวังหยาง มีปัญหาอะไรกับมันหรือเปล่า หวังอย่างนั้นหรือ คนที่เพิ่งออกรายการทอล์กโชว์การเงินนั่นน่ะหรือ ทายาทตระกูลดังจากวงการปักกิ่งคนนั้นน่ะหรือ ในบทสัมภาษณ์เขาเคยพูดไว้ว่า อดีตภรรยาของเขาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ปัญหาธรรมดาแล้ว นี่คือกำไรดูดโชคคำสาปโลหิต ข้าไม่นึกเลยว่าวิชาชั่วร้ายเช่นนี้จะยังถูกถ่ายทอดสืบต่อมานับพันปี กำไรวงนี้ทำจากหยกเปื้อนเลือดของคน9 คนที่ตายอย่างไม่เป็นธรรม มันจะทำให้ผู้สวมใส่อ่อนแอลงเรื่อยๆจนกระทั่งเสียชีวิต ที่ร้ายกาจยิ่งกว่านั้นคือ มันจะค่อยๆสูบเอาทรัพย์สมบัติของตระกูลผู้สวมใส่ไปด้วย เจ้ามันกับหวังหยางมานานแค่ไหนแล้ว เจ้ามักจะรู้สึกใจสั่นหรือเหนื่อยล้าบ่อยๆหรือไม่ ธุรกิจของตระกูลเจ้ามีปัญหาเกิดขึ้นซ้ำๆหรือเปล่า
มันเป็นการแต่งงานทางธุรกิจระหว่างตระกูลซ่งกับหวังหยางงานแต่งงานกำหนดไว้เดือนหน้าเพื่อช่วยตระกูลซ่งขยายอาณาเขตธุรกิจของเราในปักกิ่งในงานมั่นของเราเมื่อ3 เดือนก่อนหวังหยางให้กำไรนี้กับข้าโดยอ้างว่าเป็นสมบัติล้ำค่าของตระกูลหวังเขาบอกว่ากำไรวงนี้มีพลังช่วยยืดอายุและนำมาซึ่งความยืนยาวและขยันขยอให้ข้าสวมใส่ไว้ตลอดเวลาแต่ตั้งแต่ข้าเริ่มใส่กำไรนี้ข้าก็รู้สึกกังวลกระวายใจอยู่ตลอดมีอาการนอนไม่หลับและฝันร้ายบ่อยครั้งข้าไปโรงพยาบาลหลายต่อหลายครั้งแต่พวกเขากลับหาสาเหตุไม่พบเลยยิ่งไปกว่านั้นธุรกิจต่างประเทศของตระกูลซ่งก็กำลังประสบปัญหาในช่วงนี้ข้าต้องเดินทางไปทำงานตลอดผมคิดว่าเป็นเพราะทำงานหนักเกินไปเป็นของตกทอดจากตระกูลหวังที่ยอดเยี่ยมจริงๆกำไลดูดโชคคำสาปโลหิตวงนี้ถูกออกแบบมาเพื่อสูบเอาพลังชีวิตและโชคลาภของผู้สวมใส่โดยเฉพาะเจ้าเพิ่งมั่นกับเขาได้3 เดือนหากเจ้ายังสวมกำไลวงนี้ต่อไปถึงวันแต่งงานโชคลาภของตระกูลซ่งก็จะถูกสูบจนแห้งเหือดไปหมดถึงเวลานั้นเจ้าก็จะเสียชีวิตจากความอ่อนแอขั้นสุดหวังหยางก็จะสามารถสืบทอดทรัพย์สินของเจ้าได้อย่างราบรื่นเรื่องแบบนั้นจะเป็นไปได้อย่างไรแต่หวังหยางพูดชัดเจนว่ากำไลวงนี้เป็นบรรพบุรุษของตระกูลหวังได้รับมาจากภูเขาหลงซือเป็นวัตถุมงคลคุ้มครองตัวภูเขาหลงซือกำไลวงนี้ดูเหมือนจะสลักลวดลายอายุยืนของสำนักเขาหลงซือไว้แต่เป็นการสลักแบบกลับด้านลวดลายอายุยืนที่สลักกลับด้านมันจะดูดเอาโชคลาภของตระกูลเจ้าแล้วส่งต่อไปให้ตระกูลหวังยิ่งไปกว่านั้นกำไลวงนี้ยังถูกอาบด้วยทรายคำสาปโลหิตจากหนานหยางทุกวันที่เจ้าสวมมันเศษเสี้ยววิญญาณของเจ้าจะถูกกัดกินไปเรื่อยๆและธุรกิจของตระกูลหวังช่วงนี้ก็กำลังรุ่งเรืองมากไม่ใช่หรือสวรรค์นั่นมันอำมหิตเกินไปแล้วท่านน้าจินท่านต้องช่วยคุณหนูซ่งนะข้าได้ยินมาว่าอดีตภรรยาของหวังหยางก็เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเช่นกันข้าสงสัยว่ามันจะเกี่ยวข้องกับกำไลวงนี้หรือไม่หวังหยางคนสารเลวนั่นกล้าได้ยังไงถึงมาวางแผนใส่ร้ายข้าปรมาจารย์สู่โปรดช่วยข้าด้วยหากท่านสามารถทำให้ตระกูลหวังต้องชดใช้และทำลายคำสาปชั่วร้ายนี้ได้ตระกูลซ่งยินดีมอบทรัพย์สิน1/2เพื่อตอบแทนท่านลุกขึ้นก่อนเถิดข้าเห็นรัศมีโชคลาภบนใบหน้าของเจ้ามีแสงสีม่วงโอบล้อมอยู่ตระกูลซ่งต้องเป็นตระกูลที่สั่งสมบุญบารมีมาจากการทำความดีแน่ๆข้าจะยื่นมือช่วยเหลือเจ้าอย่างแน่นอนขอบคุณท่านอาวุโสความเมตตายิ่งใหญ่ของท่านซ่งอวีและตระกูลซ่งจะไม่มีวันลืมเลือนคุณหนูซ่งนี่ของคุณหอชุนเจิ้นของเราขออวยพรวันเกิดคุณย่าซ่งล่วงหน้าขอให้มีความสุขตลอดไปและมีอายุยืนยาวขอบคุณทุกท่านคุณยายคงจะดีใจมากที่ได้ยินข่าวนี้ส่วนคำเชิญไปร่วมงานเลี้ยงวันเกิดครั้งนี้ท่านไม่จำเป็นต้องเตรียมของขวัญไว้โดดมาตระกูลซ่งของเราขอเชิญท่านมาร่วมงานด้วยความจริงใจและเราตั้งตารอการมาเยือนของท่านสำหรับค่าตอบแทนสินค้าข้าจะให้เลขาโอนให้ท่านในภายหลังตกลงข้าไม่เคยได้รับคำเชิญไปร่วมงานเลี้ยงระดับนี้มาก่อนข้าจะไปร่วมงานแน่นอนปรมาจารย์สู่ข้ามีธุระต้องไปจัดการขอตัวก่อนนะขอบคุณมากสำหรับวันนี้หากไม่ใช่เพราะท่านข้าคงไม่รู้เลยว่าตนเองจะรอดมาได้หรือไม่การพบกันของเราในวันนี้เป็นโชคชะตาที่ถูกกำหนดไว้แล้วอย่าได้คิดมากเกินไปคุณหนูซ่งเกรงใจเกินไปแล้วที่เชิญเรามาร่วมงานเช่นนี้นี่เป็นโอกาสอันดีที่จะช่วยส่งเสริมชื่อเสียงของร้านเราได้รับเงินแล้ว100 ล้านหลักหน่วยหลัก10หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นรวมแล้วก็9 หลัก100 ล้านคุณหนูซ่งใจกว้างเหลือเกินข้าสวรรค์ข้าสามารถบรรลุเป้าหมายเล็กๆแรกในชีวิตได้เพียงแค่3 ปีหลังเรียนจบเท่านั้นสวรรค์ช่างเมตตาข้ายิ่งนักใครกันนะที่เพิ่งจะร้องให้หน้าบัญชีไปเมื่อไม่กี่วันก่อนเป็นถึงนักศึกษาปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยชั้นนำแท้ๆแต่กลับได้แค่หมอดูแลร้านเท่านั้นเองใช่ไหมเจ้าเด็กน้อยเอ้ยมีแต่เจ้าเท่านั้นแหละที่ยังจำเรื่องนั้นได้ท่านป้าเจินคุณหนูซ่งโอนเงินให้เรา100 ล้านแล้วค่ะทรัพย์สินที่อวดโอ้ก็เหมือนสายฟ้าฟาดเรื่องงานเลี้ยงวันเกิดของคุณย่าซ่งจะวางแผนจะนำของขวัญอะไรไปมอบให้หรือของขวัญนั้นหรือคุณหนูซ่งบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องเตรียมของขวัญไว้โดดไปคนโง่ในรัชสกเจินกวนของขวัญวันเกิดของพระสนมเอกว่ากันว่าไม่จำเป็นต้องสิ้นเปลืองเลยนายอำเภอท้องถิ่นยังได้รับเลื่อนตำแหน่งในวันรุ่งขึ้นเลยงานเลี้ยงนี้เป็นโอกาสทองของหอชุนเจินที่จะสร้างชื่อให้เป็นที่รู้จักเรื่องของขวัญให้ข้าจัดการเถิด
ดั่งทะเลตะวันออก มีวาสนาและความสุขดั่งทะเลตะวันออก มีวาสนาและความสุขดังทะเลตะวันออกอายุยืนดังเขาหนานซาน อายุยืนดั่งเขาหนานซาน ท่านหญิงซ่งย่าของซ่งอวิ อายุยืนดั่งเขาหนานซาน ดีมาก เชิญนั่งก่อน คุณย่าซงข้าเป็นตัวแทนจากตระกูลหลี่ ลีเหลียงผู้นำตระกูลหลี่ในเมืองลั่วเฉิง ขอมอบรูปถ่ายหยกมันแพะสมัยราชวงศ์ฮันนี้ให้แก่ท่านรูปถ่ายจากวังแห่งประธานพรให้เป็นสิริมงคลรูปถ่ายสวรรค์ของซีหวังมูอายุ3,000 ปีทว่าก็ยังเทียบไม่ได้กับความพิธีของตระกูลซง ลูกท้อที่นำมามอบให้ช่างเป็นมงคลยิ่งนัก เก็บมันไว้ ในห้องบูชาที่ข้าสวดมนต์ทุกวัน คุณย่าทรงข้าเป็นตัวแทนจากตระกูลเซี่ยขอนำแจกันสนและกะเรียนแห่งราชวงศ์ถังมามอบให้ขอให้คุณย่ามีอายุยืนยาวดั่งต้นสนและมีจิตวิญญาณสง่างามดั่งนกกระเรียน ดี ใครก็ได้ ย้ายแจกันล้ำค่าใบนี้ ไปที่ห้องนอนของข้า สมแล้วฟูเดินนี่คือสมบัติจากหอสมบัติของข้าที่ขอมอบให้ท่านกระจกบานนี้มีนามว่ากระจกสำริดลายสัตว์ทะเลและลายอันวุ่นสมัยแห่งตะวันออกอันวุ่นให้ผลผลิต3,000 ปีสัตว์ทะเลหายใจมา800 ฤดูกาลข้าขอยืมกระจกจันทร์จากมหันต์บานนี้ขจัดสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงและปกปักรักษาแผ่นดินข้าคือเฉินซ่งไห่ขออวยพรให้ท่านมีความสุขนิรันดร์และอายุยืนยาว ดีมากดีมาก เชิญลุกขึ้นเถิด นำกระจกบานนี้ ไปวางไว้บนชั้นวางของสะสมในลานตะวันตก เดี๋ยวก่อน กระจกบานนี้มีปัญหา กระจกบานนี้มีอะไรพิเศษอย่างนั้นหรือ คุณยายนี่คือท่านที่หลานเคยเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้ซูเหมียวเจินปรมาจารย์ซู ซุงเยอร์เจินวันนี้เป็นวันเกิดของคุณย่าซงข้าไม่ได้อยากจะมาโต้เถียงกับท่านแต่ท่านกลับทำตัวสำเล่าเป็นศัตรูกับตระกูลเฉินของข้าก่อนหน้านี้ท่านเสียดายข้าว่าร่วมมือกับหลิวเหวินต้องทำของปลอมหลังจากนั้นท่านยังดูมีลูกชายของข้าที่น่าคฤหาสน์ตระกูลซงตอนนี้ท่านยังกล้ามาตั้งคำถามกับของขวัญวันเกิดของข้าอีกหรือหากวันนี้ท่านหาเหตุผลที่ฟังขึ้นมาไม่ได้ข้าก็ไม่ใช่คนที่ใครจะมารังแกกันได้ง่าย ท่านสมคบคิดกับหลิวเหวินตงสร้างของปลอมขึ้นมา หลักฐานมัดตัวแน่นหนา บุตรชายของท่านไร้ซึ่งสมคารวะต่อผู้อาวุโส ยังยโสโอหังและเอาแต่ใจอีกด้วย วันนี้ข้าลงโทษเจ้าเพียงเล็กน้อยเท่านั้นข้าได้ไว้หน้าเพราะงานฉลองวันเกิดของเหล่าฟูเหรินซ่งแล้ว ส่วนเรื่องของปลอมชิ้นนี้ ให้รุ่นน้องทั้งสองของข้าดูผ่านก็พอแล้ว ท่านแล้วฟูเหรินข้ามีความรู้เรื่องของเขาอยู่บ้างท่านจะอนุญาตให้ข้าขอดูเจ้ากระจกลายสัตว์ทะเลและลายอันวุ่นวายนี้หน่อยได้หรือไม่ แน่นอน สนิมสำริดบนกระจกบานนี้ซ้อนทับกันชัดเจนมีสีแดงชาแทรกอยู่ในสนิมเขียวมีเป็นลักษณะเฉพาะของกระจกสำริดสมัยแห่งตะวันตกสนิมเขียวที่มีจุดแดงผิวสัมผัสมีความเป็นธรรมชาติสว่างจนสามารถสะท้อนใบหน้าคนได้อย่างชัดเจนเมื่อเรียนขอในงานประมูลฤดูใบไม้ผลิของคริสตี้ของชิ้นเด่นที่ได้กว่ากระจกบานนี้ยังขายได้ถึง12 ล้านและกระจกบานนี้ที่มีผิวสภาพสมบูรณ์และลวดลายที่ชัดเจนหากนำไปประมูลก็คงจะทำลายสถิติเป็นแน่ ซ่งเหลาฝูเหลินพวกเราเป็นผู้ประเมินจากหอชินเจินท่านพอจะอนุญาตให้พวกเราตรวจสอบกระจกบานนี้ได้หรือไม่ กระจกสัตว์ทะเลและลายอันวุ่นสมัยแห่งตะวันตกบานนี้เป็นสมบัติล้ำค่าที่หายากยิ่งไม่ใช่สิ่งที่สุนัขหรือแมวข้างถนนจะได้รับอนุญาตให้แต่ต้อง หวังหยางพวกเขาเป็นเพื่อนที่หลานเชิญมาเองระวังน้ำเสียงของเจ้าให้ดีเวลาพูด คุณย่าซ่งรุ่นน้องทั้งสองของข้าคนนี้ มีความรู้เรื่องของเก่าเป็นอย่างดี ท่านจะอนุญาตให้พวกเขาช่วยประเมินค่าได้หรือไม่ หากเกิดความเสียหายใดๆหอชุนเจินยินดีชดใช้ค่าเสียหายตามราคาตลาด ค่าชดเชยงานหรือดูร้านกระจกจอของท่านนั้นจะหาได้ถึง1 ปีหรือเปล่าท่านจะวางท่าอวดดีไปถึงไหนกัน12 ล้าน
ขั้นใจไว้หรือ ท่านเฉินคงประเมินมูลค่า ของหอชุนเจินของเราไว้ชัดเจนดีเหลือเกินสู้หวาน ดูให้ดีๆ หากมีความเสียหายใดๆพวกเราหอชุนเจินยินดีรับผิดชอบเต็มที่ จริงๆ แล้วข้าคิดว่า ปล่อยให้พวกเขาดูหน่อยก็ไม่เห็นเป็นไร ดังคำกล่าวที่ว่าทองแท้ย่อมไม่กลัวไฟ หากเป็นของดีจริง เหตุใดต้องกลัวคนอื่นมาดู หอชุนเจินข้าเคยได้ยินชื่อเสียงของพวกท่านมานาน ในเมื่อพวกท่านทั้งสองสนใจ เช่นนั้นก็ลองเข้าไปดูกันเถิด ลวดลายบนกระจกบานนี้ และคราบสนิมเหล็กนี้ ดูแล้วไม่ค่อยถูกต้องนักซ่งเหลาฝูเหลินหากข้าพูดตรงต่อกระจกบานนี้ น่าจะมีปัญหาบางอย่าง ซุ่มยูเทิร์นผลของท่านกำลังฟ้อนด้วยไรสาระอยู่ที่นี่ใส่ร้ายกระจกโบราณของข้าวันนี้ถ้าพวกเจ้าจะหอชุนเจินไม่คุกเข่าขอโทษข้าก็อย่าหวังว่าจะเดินออกจากประตูนี้ไปได้นี่มันเปิดหูเปิดตาจริงๆเพราะมูลค่ากว่า10 ล้านถูกพวกเจ้าทุบจนแตกเลยพวกเจ้าจะหอชุนเจินเตรียมตัวชดใช้ได้เลยวันนี้เป็นวันเกิดอายุครบ70 ปีของคุณย่าพวกเจ้าหอชุนเจินผู้จาไร้สาระก่อนและตอนนี้ยังมาทำลายของขวัญวันเกิดต่อหน้าทางกำนันอีกคนสาเลวที่โอหังเช่นนี้จะปล่อยไปง่ายๆไม่ได้ไม่เช่นนั้นหรอคุณส่งจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนคุณใช้หวังพูดได้ถูกต้องที่สุดวันนี้เป็นวันเกิดของคุณย่าวันที่ควรจะเต็มไปด้วยความสุขและความราบรื่นกลับมีคนที่ไม่รู้จักกาลเทศะก่อนหน้านี้ก็พูดจาพ่อยๆแล้วตอนนี้ยังมาทำลายสมบัติล้ำค่าไปอีกกระจกอันล้ำค่าของข้า The film was translated and narrated by M. คนดูใหม่ Media. ด้วยกระจกโบราณบานนี้ต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจไปมากแค่ไหนหรือข้าเดินทางไปไกลนับผลีและจ่ายเงินมหาศาลเพื่อประมูลมันมาจากไหนนเจ้า ข้าไม่ได้ตั้งใจทำข้าถือมันไว้อย่างดี และข้าก็ไม่รู้ว่าอย่างไร แต่มันก็ล่วงลงพื้นไปเอง จริงด้วย หวานถือมันไว้อย่างมันคงมาก กระจกบานนี้ ราวกับว่ามีใครบางคน กระชากมันจากด้านล่าง คุณยาย หลานรับรองกับคุณย่าได้ ว่าสุหวานไม่ได้ตั้งใจทำมันแตก คุณย่าทรงสู้หวานไม่ได้มีเจตนาร้าย เพียงแต่ของปลอมชิ้นนี้ ในเมื่อมันแตกไปแล้ว ยิ่งสะอาดมากขึ้น เฉินซ่งไห่ท่านลองดูที่รอยตัดของกระจกบานนี้สิ มีปัญหาตรงไหนหรือ หยุดพูดจาเพ้อเจ้อได้แล้วเจ้าทำกระจกโบราณของข้าแต่แล้วยังจะไม่ยอมรับผิดอีกหรือข้าจ้างผู้เชี่ยวชาญมาถึง3 คนเพื่อตรวจสอบมันกระจกโบราณจะมีปัญหาได้อย่างไรใช่แล้วเจ้าต้องเป็นคนที่ปล่อยข่าวลือผิดๆอยู่แน่ มัวเมาไม่รู้สึกตัว ท่านนับว่าเป็นคนที่โง่เขลาที่สุดแล้ว ทุกท่านโปรดดูให้ดี กระจกที่เรียกกันว่าลายสัตว์ทะเลและองุ่น เป็นเพียงของปลอมสมัยราชวงศ์ถูกคนอื่นจงใจทำให้เป็นของปลอม เพื่อตบตาว่าเป็นโบราณวัตถุสมัยฮั่น เป็นไปไม่ได้กระจกสำริดสมัยราชวงศ์จะถูกปลอมแปลงเป็นกระจกโบราณสมัยราชวงศ์ฮั่นได้อย่างไรใช่แล้วท่านอาจารย์สู้ข้าเห็นทุกคนที่อยู่ที่นี่เป็นคนโง่หรืออย่างไรในวงการของเก่าไม่เคยได้ยินเรื่องชิงเล่นแบบฮั่นมาก่อนเลย ประการแรก กระจกสำริดสมัยฮั่นตะวันตกใช้วิธีหล่อด้วยแม่พิมพ์ดินเผา จะมีเส้นสายที่ดูหนักแน่นและโบราณ ลวดลายสัตว์ทะเลบนกระจกบานนี้ แม้จะมีรูปร่างคล้ายคลึงแต่ฝีมือกลับประณีตเกินไป เห็นได้ชัดว่าเป็นช่างฝีมือสมัยราชวงศ์เรียนแบบขึ้นมา จนสูญเสียจิตวิญญาณของกระจกฮั่นที่แท้จริงไป ประการที่2คราสนิมทองแดงเป็นของปลอม กระจกฮั่นที่ฝังดินมานานนับพันปี ย่อมต้องมีสนิมเขียวตามธรรมชาติ ที่ซ้อนทับกันเป็นชั้นๆแต่สนิมเขียวบนกระจกบานนี้กลับเกาะอยู่แค่ที่ผิวชั้นนอก เป็นการกัดกร่อนและทำให้ดูเก่าอย่างชัดเจน ผสมด้วยผงคอร์สเพื่อเลียนแบบคราบดิน ประการที่3เนื้อวัสดุไม่ถูกต้อง กระจกสำริดสมัยฮั่นตะวันตกส่วนใหญ่ทำจากสำริดแต่รอยตัดของกระจกบานนี้มีสีขาวอมเทาเห็นได้ชัดว่าเป็นโลหะผสมสังกะสีจากสมัยราชวงศ์เนื้อสัมผัสเปราะบางมากตกนิดเดียวก็แตกละเอียดแล้ว นี่มัน
ท่านเฉินท่านยังยืนกรานอีกหรือว่านี่คือสมบัติสมัยฮั่นตะวันตกแต่กระจกบานนี้เป็นของปลอมสมัยราชวงศ์ถูกคนอื่นเข้ามายุ่งเกี่ยวแล้วมีไว้เพื่อหลอกลวงคนนอกวงการโดยเฉพาะ เจ้า เฉินซ่งไห่เจ้ามีอะไรจะแก้ตัวหรือไม่ ข้ากระจกโบราณของข้ากระจกโบราณของฉันกระจกโบราณกระจกโบราณของฉัน ใครก็ได้ลากตัวเขาออกไปเดี๋ยวนี้ข้าเคยได้ยินข่าวลือมาก่อนว่าเซินซ่งไห่และหลิวเวินต้องเป็นหุ้นส่วนในการทำของปลอมข้าคิดว่าเป็นเพียงเรื่องซุบซิบแต่เมื่อได้เห็นกับตาตัวเองในวันนี้ข้าได้เห็นความอัปยศนี้เข้าจอริงลิงแล้ว พวกเขายันปลามาหลอกตระกูลซ่งวงการโบราณวัตถุนี้เกรงว่าจะเปลี่ยนเจ้าของแล้ว คนชั่วได้จากไปแล้ว หากพวกท่านไม่มีธุระอื่นใด สู้ย้ายไปทานอาหารที่สวนหลังบ้านดีกว่า ช้าก่อนในฐานะคู่มันขออภิผมยังไม่ได้มอบคำขวัญแสดงความยินดีเลย แม้แต่คู่มันก็ด้วยคู่มันภาษาอะไรถึงพยายามทำร้ายผู้คน หากเป็นเพียงของธรรมดาทั่วไป บางทีอาจจะรอไปก่อนก็น่าจะดีกว่า ข้าได้ยินมาว่าลาฟูเรนชอบเรื่องโหราศาสตร์และอธิปัตยามาโดยตลอดดังนั้นวันนี้ผมจึงเชิญท่านอาจารย์จางมาด้วยเป็นพิเศษท่านรับใช้ตระกูลบังของเรามานานกว่า40 ปีแล้วอาจารย์เชิญครับนี่คือผู้เชี่ยวชาญด้านอธิปัตยาชื่อดังจากเมืองหลวง ข้าได้ยินชื่อเสียงด้านวิชาความรู้ที่ลึกซึ้งของท่านอาจารย์จางมานาน ตระกูลจางสืบทอดวิชาฮวงจุ้ยและโหราศาสตร์มาหลายชั่วอายุคน ข้าชื่นชมมานานแล้ว ข้าขอคารวะลาฟูเรนได้พบท่านในวันนี้หงเฮงของท่านนั้นแจ่มส่งจนบรรยายไม่ได้จริงๆท่านเป็นผู้ที่มีบุญบารมีมหาศาลอย่างแท้จริง เชิญนั่งเถิดท่านอาจารย์จาง เชิญทุกคนนั่งตามสบาย ข้าใช้ชีวิตบนโลกนี้มา70 ปี ชีวิตของข้าเต็มไปด้วยความมั่งคั่งและหรูหราอย่างหาที่สุดไม่ได้ The film ทว่า was translated and ช่วงหลัง narrated มานี้ by ได้เห็น M เพื่อนเก่า Media. ล้มหายตายจากไปทีละคน ใจของข้าก็อดรู้สึกไม่ได้ ข้าอยากรู้ว่าท่านอาจารย์จางพอจะดูให้ข้าได้หรือไม่ เรื่องอายุขัยของข้า ข้ายังเหลือเวลาอีกเท่าไหร่ และในอนาคต จะมีเคราะห์ใหญ่ที่ต้องฝ่าฟันหรือไม่ ลาฟูเรนเส้นวาสนาบนหน้าผากของท่านนั้นยาวนะสันจมูกพร้อมแดนเสาโยทำให้หน้าผากของท่านดูสว่างใสราวกับสะท้อนหิมะเมื่อลักษณะทั้งสามนี้ปรากฏพร้อมกันเป็นหงเฮงที่มีทั้งบุญวาสนาและอายุยืนครบถ้วนจริงๆพบได้ยากในรอบ100 ปีอย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าในดวงชะตานี้ ทำไมเข็มที่ถึงหมุนเร็วขนาดนี้ ท่านปรมาจารย์จางการคาดเดาลักษณะรูปลักษณ์ของเหล่าฟูเหรินแม่นยำอย่างยิ่งเข็มทิศเล่มนี้คือสมบัติวิเศษจากเขาหลงซือเข็มทิศความลับสวรรค์สิทธิสายตรงทุกคนต่างก็มีไว้ในครอบครอง ดูเหมือนปรมาจารย์หวังหยางที่ท่านนำมาครั้งนี้ จะมีฝีมืออยู่ไม่น้อย ปรมาจารย์จางดวงชะตานี้มีปัญหาอะไรอย่างนั้นหรือ คุณยายเป็นคนมีบุญวาสนาสูง จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับท่านแน่นอน ปรมาจารย์ โปรดพูดได้ตามสบาย ลาฟูเรนท่านมีวาสนาจะอายุยืนถึง90 ปีแต่ทว่าเข็มทิศชี้ว่ามีพลังยินชั่วร้ายตกค้างอยู่ในจวนและมันกำลังกัดกินอายุขัยของท่านอยู่ ปรมาจารย์ เรื่องนี้เป็นความจริงหรือ ข้าท่องยุทธภพมา40 ปีและไม่เคยพูดจาโกหกแม้แต่คำเดียวลาฟูเรนท่านดูนี่สิทิศทางนี้ถูกคำสาปพลังธาตุโลหะประทับตำแหน่งวันเข็มทิศชี้ไปทางทิศตะวันตกซึ่งบ่งบอกชัดเจนว่ามีวัตถุที่มีพลังยินเข้มข้นวางอยู่ทิศตะวันตกเป็นธาตุโลหะซึ่งควบคุมพลังแห่งการฆ่าฟันทางทิศตะวันตกของจวนท่านมีหอไว้บรรพบุรุษหรือห้องเก็บของหรือไม่ ใช่แล้ว ลาฟูเรนที่บ้านของท่านได้รับของเก่ามาเมื่อไม่นานนี้หรือไม่โดยเฉพาะเครื่องยกหรือ 1 เดือนก่อน คนรุ่นหลังบางคนนำหยกหมึกชิ้นหนึ่งกลับมาจากทะเลใต้โดยบอกว่าเป็นของขวัญวันเกิดล่วงหน้าให้ข้า
หรือว่าจะเป็นนั่นคือหยกน้ำชิ้นนั้นจริงๆหรือ ใครก็ได้ ไปที่หอวิญญาณบรรพชนฝั่งตะวันตกแล้วนำหยกหมึกชิ้นนั้นมาที่นี่ สวรรค์หยกหมึกชิ้นนี้ใหญ่เท่าฝ่ามือเชียวหรือสู้เสี่ยว รักษาท่าทีหน่อย หยกหมึกคุณภาพดีขนาดนี้ หาได้ยากยิ่งนัก ในสมัยนั้น ตอนที่ทูตจากเปอร์เซียเข้าเฝ้าจักรพรรดินีอู่หวง เคยถวายหยกหมึกสีเขียวก้อนหนึ่ง มีขนาดใกล้เคียงกัน จักรพรรดินีอู่หวงทรงชื่นชมมันอยู่3 วันหลังจากนั้น ก็ได้พระราชทานให้กับองค์หญิงไทผิง ขนาดของปลายกอูซูชิ้นนี้ท่านคงไม่สามารถหาชิ้นที่ส่งได้ แม้แต่ในพิพิธภัณฑ์ ทายาทตระกูลซ่งเหล่านี้ ช่างมีความคิดอ่านดีเหลือเกิน ปรมาจารย์จาง มีบางอย่าง ผิดปกติกับหยกชิ้นนี้จริงๆหรือ ขอข้าตรวจสอบดูหน่อย ได้โปรด คุณยาโพดดูให้ดียกหมึกชิ้นนี้เป็นธาตุน้ำโดยธรรมชาติแล้วน้ำนั้นอ่อนโยนและมันควรจะช่วยดึงดูดซับและโชคลาภยกหมึกขนาดเท่านี้แท้จริงแล้วคือการรวมตัวของพลังวิญญาณแห่งฟาร์ดินและการแท้ของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์เพียงแต่ว่า ท่านจาง โปรดกล่าวสิ่งที่ท่านคิดออกมาเถิด ทุกคนที่นี่ต่างก็เป็นผู้มีเหตุผล เหตุใดท่านจึงได้ลังเล หรือเป็นเพราะ ท่านกำลังกังวลสิ่งใดอยู่ ในเมื่ออาจารย์สู้แห่งฮอชิมเติร์นดูจะใจร้อนนะถ้าจะไม่พูดอ้อมค้อมอีกแล้วยกหมึกชิ้นนี้คือแก่นแท้ของพลังวิญญาณแห่งฟาร์ดินแต่น่าเสียดายที่มีคู่ลอมพลังอัปมงคลลงไปในนั้นภายนอกมันดูเหมือนดึงดูดซับแต่ในความเป็นจริงแล้วมันกำลังขโมยอายุขัยของคุณย่า ทายาทตระกูลซ่งเหล่านี้ ได้ทำเรื่องเช่นนี้จริงหรือ การใส่พลังอัปมงคลลงในของขวัญที่จะมอบให้คุณย่าส้มจำเป็นการกบฏและอบตันยูอย่างนี้ ท่านนาจิน ที่ท่านจางพูดเป็นเรื่องจริงหรือคะ มีคนคิดจะทำร้ายเหล่าฟูเรินจอริงริงหรือปรมาจารย์จางโปรดระวังคำพูดของท่านด้วย ทายาทตระกูลซ่งไม่กี่คนนี้ ต่างก็เป็นสายเลือดตรงของพวกเราทั้งสิ้น พวกเขาแสดงความกตัญญูต่อคุณย่ามาโดยตลอด เป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะทำเรื่องใดที่เป็นอันตรายต่อคุณย่า จริงด้วยส่งเสียงและส่งเสียง พวกเขาเป็นคนที่กตัญญูต่อข้าที่สุดเสมอ ปรมาจารย์ ท่านอาจจะเข้าใจผิดหรือไม่ ถ้าว่าคุณย่าส้มยังคงมีท่าทีเครือบแคลงสงสัยท่านโปรดดูที่นี่มีพลังชั่วร้ายอยู่จริง สวรรค์ เรื่องนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ๆดังคำพลาที่ว่ารู้หน้าไม่รู้ใจญาติผู้น้องบางคนของท่านต่างโลภในทรัพย์สินและคอยกัดความแทนอยู่ในเงามืดเรื่องเช่นนี้พบเห็นได้ทั่วไปในตระกูลใหญ่ทว่านับเป็นโชคดีของท่านอาจารย์จางที่มาที่นี่ในวันนี้ไม่เช่นนั้นคงได้ ขอบคุณปรมาจารย์ หากท่านสามารถขจัดพลังชั่วร้ายนี้ได้ ข้าจะตอบแทนท่านอย่างงามแน่นอน โชคดีที่พลังชั่วร้ายชนิดนี้อยู่ในระดับต่ำสุดและเพิ่งจะเข้ามาในชนตระกูลซ่งได้ไม่นานวันนี้ในโอกาสวันคล้ายวันเกิดของคุณย่าซ่งข้าจึงได้นำรูปปั้นสเทพเท้าอีสำริดมามอบให้เท้าอีสามารถพลินกินทุกสรรพสิ่งปราบมารกำจัดปีศาจและเปลี่ยนโชคร้ายให้กลายเป็นโชคดีเพียงแค่ต้องบูชาให้ถูกวิธีนี่จะเป็นวิธีแก้ไขที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับการกำจัดพลังชั่วร้ายประเภทนี้นำรูปปั้นเข้ามาท่านอย่าโปรดรับของขวัญชิ้นนี้ไว้ด้วยเถิด ขอบคุณปรมาจารย์จาง วิเศษมาก โดดเด่น โดดเด่นมากจริงๆ ข้าบำเพ็ญเพียรปิดด่านมานานนับพันปี และเพิ่งจะออกจากด่านมา ก็ได้พบกับฉากที่น่าขันเช่นนี้ ช่างน่าอัศจรรย์ยิ่ง ซูมิร์เทินเป็นเจ้าอีกแล้วหรืออาจารย์จังทำงานอย่างหนักไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเพื่อช่วยตระกูลซ่งปราบมารกำจัดปีศาจในฐานะสหายของตระกูลซ่งเจ้าควรจะรู้สึกขอบคุณเขาแต่นี่เจ้ากลับบังอาจใส่ร้ายว่าเขาแสดงคนเจ้ามีเจตนาอะไรกันแน่เมื่อ The คืนนี้ film ที่หน้า was ประตู translated and เจ้าอ้างว่าตนเอง narrated เชี่ยวชาญ by วิธีเห็น M เต่า Media. ในฐานะผู้บำเพ็ญเพียรเต่าเหตุใดเจ้าถึงมองไม่เห็นพลังชั่วร้ายบนหยกชิ้นนี้หรือเป็นเพราะเห็นว่าข้าแก้คำศัพท์นี้ได้เจ้าเลยเกิดความอิจฉาริษยา สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ท่านจัดฉากขึ้นมาเองอย่างชัดเจน เดิมทีหยกชิ้นนี้ไร้ตำหนิ เนื้อในบริสุทธิ์ ปราศจากมลทินใดๆ ท่านคง ได้รู้มาว่า คนรุ่นหลังนำหยกชิ้นนี้มามอบให้ จึงได้ฉวยโอกาสวันเกิดของคุณย่า
เพื่อแสดงละครตบตาที่แสนซุ่มซ่ามนี้ ข้าถึงว่าทำไมเมื่อครู่เขาถึงได้แอบซ่อนมือซ้าย ไว้ในแขนเสื้อตลอด ที่แท้ก็เป็นเจ้า เจ้ากำลังกล่าวหาข้าลอยๆแล้วฟูเรนซงถ้าเดินทางไกลหลายพลีจากเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ไม่นึกเลยว่าแขกของท่านจะไร้มารยาทได้ทันทีนี้ซุงยูเทิร์นเจ้ายังคงยืนกรานว่าอาจารย์จะแสดงคนอยู่หรือเจ้ามีหลักฐานอะไรหรือไม่หากเจ้าไม่มีหลักฐานเจ้าก็มีความผิดฐานใส่ร้ายผู้อื่นหรือความมุ่งร้ายอาจารย์ท่านนี้เป็นปรมาจารย์ช่วยผู้เล่นที่จากเมืองหลวงอันนี้เขาจะทำเรื่องตามท่าเช่นนั้นได้อย่างไร ท่านต้องการหลักฐานงั้นหรือ ถ้าเช่นนั้นข้าจะแสดงให้ท่านเห็น ว่ากระจกของเฉินซ่งไห่แตกสลายไปก่อนหน้านี้ได้อย่างไร และท่านจางลอบไร้อาคมไว้เช่นไร เป็นไปได้อย่างไร ถึงแม้เคล็ดวิชากระจกวารีจะเป็นเพียงวิชาชั้นรอง แต่มันก็ได้บันทึกการกระทำเหนือธรรมชาติของท่านไว้ อย่างชัดเจนและไม่อาจปฏิเสธได้ข้าอยากรู้ว่าท่านยังมีสิ่งใดจะกล่าวอีก ไม่เป็นไปไม่ได้ ข้าไม่เคยนึกฝันมาก่อนเลย ปรมาจารย์จางผู้โด่งดังแห่งเมืองหลวง จะสามารถทำเรื่องเช่นนี้ได้ ที่แท้ก็เป็นเจ้าที่ใช้กลอุบายทำให้กระจกแตกแล้วยังคิดจะโยนความผิดให้ข้าอีก เจ้าปรมาจารย์จางกล้าดีอย่างไรถึงใช้วิชามารในบ้านตระกูลซ่งของข้าเพื่อยุยงให้คนในตระกูลข้าแตกแยกกัน ท่านปาเจินยอดเยี่ยมมาก คราวที่แล้วนางใช้วิชาเงากระจกวารีเปิดโปงการปลอมแปลงของเหลียวเหวินตงและตอนนี้ก็นางอีกที่เปิดโปงปรมาจารย์จาง เคล็ดวิชากระจกวารีไม่เพียงแต่สามารถย้อนรอยอดีตได้ แต่ยังเปิดเผยความจริงได้ด้วย เราทั้งคู่ต่างเป็นผู้บำเพ็ญเพียรดังนั้นท่านย่อมเข้าใจหลักการนี้ดีไม่ใช่หรือ เรื่องนี้ต้องมีความเข้าใจผิดอะไรแน่กระจกบานนั้นเป็นทีมทัพลมตาอาจารย์จางเป็นทีมผู้มีเกียรติและคุณธรรมสูงส่งเรื่องนี้จะเป็นไปได้อย่างไรเพื่อนร่วมพิธีเขาสาบำเพ็ญเพียรมาหลายทศวรรษก็เพียงเพื่อให้มีกินมีใช้ไปวันๆเราต่างก็เป็นผู้บำเพ็ญเพียรทางวันก่อนเหตุใดจะต้องบีบคั้นกันถึงนี้ จนมุม ท่านจางและตระกูลหวัง ใช้กำไลโลหิตอาถรรพ์สูบโชคลาภเพื่อดูดกลืนโชคชะตาของคุณหนูซ่งท่านจะกล่าวสิ่งใดต่ออาชญากรรมนี้ กำไรดูดวงชะตาคำสาปเลืออะไรกันข้าจะบอกให้การพูดจาเลวไหลอาจนำไปสู่โทษทางกฎหมายได้ข้าไม่รู้อะไรทั้งนั้น ตั้งแต่ครั้งแรกที่ข้าเห็นท่านข้าก็เกิดความสงสัยเหตุใดผู้ฝึกวิถีเต๋าถึงได้มีไอโลหิตอาถรรพ์รุนแรงถึงเพียงนี้ อนันตสวรรค์ถ้าในสายงานฮวงจุ้ยและผู้พยากรณ์การทำนายและเล็กษาการทำมหามังกรและการที่จุดห่วงซีโลนมีความรู้บางเล็กน้อย คุณหนูซ่งโปรดให้ข้ายืมกำไรของท่านหน่อยขอข้าดูสักนิด The film was translated and narrated ก็เพราะสร้อยข้อมือเส้นนี้ คุณหนูซ่งบอกว่า นี่เป็นสมบัติประจำตระกูลของหวังหยางมอบให้เป็นของขวัญวันแต่งงาน ว่ากันว่าจะนำความยืนยาวมาให้ ตอนที่คุณหนูซ่งมาที่ร้านของเราจู่ๆก็มีไอหมอกสีดำสายหนึ่งพุ่งออกมาจากสร้อยข้อมือ หวังจะทำร้ายนาง ถ้าไม่ได้ปาเจิน คุณหนูซ่งคงไม่รอดแน่ข้าได้ยินมาว่าภรรยาคนแรกของหวังหยางก็เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเช่นกันข้าสงสัยว่ามันจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับกำไลข้อมือวงนี้หรือไม่ คำโกหกไร้สาระภรรยาเก่าของข้าเสียชีวิตจากอาการหัวใจวายกระทันหันเพราะว่าไปปิ้งเขากำไรนี้เป็นทีมวัตถุไร้ชีวิตมันจะไปทำร้ายใครได้อย่างไร กำไลชิ้นนี้ทำจากหยกที่แช่ในเลือดของผู้บริสุทธิ์9คนที่ตายอย่างไม่เป็นธรรมจนกลายเป็นพลังงานชั่วร้ายที่เข้มข้นผู้ที่สวมใส่จะค่อยๆอ่อนแอลงจนกระทั่งเสียชีวิตและยังเป็นการดูดกลืนโชคชะตาของคนในครอบครัวผู้สวมใส่อีกด้วยหวังหยางตระกูลหวังของท่านมีวิชาชั่วร้ายประเภทใดกันช่างกล้าจริงๆเลยนะ คุณหนูซ่งหวังหยางข้าได้ให้คนไปสืบความจริงมาแล้วในเวลานั้นของขวัญแต่งงานที่เจ้ามอบให้คุณหนูเฉียนก็คือกำไรข้อมือค้ำสาบโลหิตสู่วาสนาวงนี้ยิ่งไปกว่านั้นในวันที่นางจากไปเจ้าเป็นคนพานางไปปีนเขาเองตระกูลบันนิชางใช้วิธีการชูชาสามัญยิ่งหนัก ไม่น่าแปลกใจที่ตระกูลหวังรุ่งเรืองขึ้นในช่วงไม่กี่ปีมานี้ที่แท้ก็อาศัยวิชามันเหล่านี้แอบขโมยวาสนาของตระกูลขุนนางอื่นกำไลชิ้นนี้จะทำให้ผู้สวมใส่รู้สึกแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกและค่อยๆผอมโซจนตายท่านรู้ว่าคุณหนูเฉียนกำลังอ่อนแรงจึงตั้งใจพาเธอไปเดินป่าทั้งหมดก็เพียงเพื่อจะให้เธอเสียชีวิตกระทันหันในป่าเพื่อที่ท่านจะได้กลืนกินทรัพย์สินและมรดกของครอบครัวเธอส่วนท่าน
ในฐานะผู้ฝึกวิถีเต๋าที่ฝึกฝนพลังงานชั่วร้ายและคอยช่วยเหลือคนชั่วให้ทำความผิดข้าอยากรู้เหลือเกินว่าท่านได้ทำร้ายผู้บริสุทธิ์ไปกี่คนแล้ว ท่านเซียนโปรดมองเห็นความจริงด้วยเถิดเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับข้าทั้งหมดเป็นฝีมือของตระกูลบอนเป็นตระกูลมองที่บังคับให้ข้าทำเจ้ามันพูดจากเผยเจออาจารย์จังเห็นได้ชัดว่าท่านเป็นคนพูดเองว่าการใช้กำไรดูดวงชะตาคำสาปเลือดเพื่อแย่งชิงดวงชะตาจากตระกูลผู้มีชื่อเสียงอื่นเป็นทางการที่ไร้ช่องโหว่แล้วตอนนี้ท่านกลับมาโทษตระกูลคารุดวงชะตาตระกูลบอนของเจ้าหิวเฉาไปนานแล้ววาสนาของเจ้าหวดแห้งไปนานแล้วทายาทของเจ้าก็ร่อยรอลงทุกทีเป็นพ่อของเจ้าที่มาอ้อนวอนข้าจึงได้ยอมตกลงหากไม่ใช่เพราะวิธีนี้ตระกูลบอนของเจ้าคงสิ้นชื่อไปนานแล้วในวันนั้นข้าเป็นเพียงชั่วคราวผนึกพลังสังหารไว้ภายในกำไลข้อมือวงนี้ความกับแค้นมีเจ้าของหนี้แค้นมีผู้รับผิดชอบในวันนี้ข้าจะปล่อยให้วิญญาณอาฆาตทั้ง9นี้สสางบัญชีแค้นกับท่านเองในเมื่อเจ้าไร้ซึ่งความเมตตาก็อย่าได้มาโทษว่าข้าไร้น้ำใจข้าบำเพ็ญเพียรมานานหลายทศวรรษปราบมันกำจัดปีศาจมานับไม่ถ้วนแม้แต่สมบัติพิเศษที่อาจารย์มอบให้ข้าก็มีครอบครอง The film was ถึงเจ้าจะมีอิทธิฤทธิ์อยู่ translated บ้าง and narrated by M. แต่ Media. จะทำอะไรข้าได้แต่สลายแค่เสียเสี้ยววิญญาณอาฆาตที่ข้าสังหารยังริอาจฝันจับพลิกสถานการณ์งั้นหรือท่านอาจารย์จางมีอิทธิฤทธิ์ประเทศประทานจริงๆเมื่อเรากลับไปตระกูลหวังจะให้รางวัลท่านอย่างงามแน่นอนค่าตอบแทนของท่านจะเพิ่มเป็น2 เท่า3 เท่าข้าเห็นเคล็ดวิชาและสมบัติวิเศษที่ท่านใช้ล้วนเป็นของสายตระกูลเขาหลงซืออย่างชัดเจนในฐานะศิษย์แห่งเขาหลงซือผู้ที่อยู่บนวิถีแห่งความถูกต้องท่านควรทราบว่ากฎข้อที่3ของสำนักเต๋าผู้ที่ใช้ทักษะเพื่อหลอกลวงผู้อื่นจะต้องได้รับทันสายฟ้า5 สายให้แตกดับกฎข้อที่5ผู้ที่เข็นฆ่าผู้บริสุทธิ์ตามอำเภอใจจะต้องพบกับหายนะที่วิญญาณจะถูกสกัดและจิตถูกทำลายในวันนี้ข้าจะดำเนินการแทนสำนักของท่านเพื่อกำจัดคนที่ไม่คู่ควรพลังหยินลึกซึ้งอัญเชิญจันทราความว่างเปล่าอันยิ่งใหญ่ยืมแสงสว่างปอโลกทั้ง9จงน้อมรับคำสั่งข้าทลายภาพลวงตาและเผยความจริงหยุดเป็นไปไม่ได้ยันเทจินภาษีคราวนี้คือสมบัติคุ้มครองอันล้ำค่าที่อาจารย์ทิ้งไว้ให้ข้าอาจารย์ผู้มีพลังอำนาจถึงขั้นสะเทือนฟ้าดินได้บรรลุขึ้นสู่แดนสวรรค์ไปนานแล้วเจ้าเป็นใครกันแน่ข้าเป็นใครนั้นไม่สำคัญสิ่งที่สำคัญคือบาปกรรมที่ท่านก่อไว้ย่อมต้องชดใช้ด้วยเลือดจามท่านอาจารย์จามทำอะไรสักอย่างสิข้าไม่อยากตายท้าวอาวิจงปรากฏจิตวิญญาณและมอบพลังให้แก่ข้าในบรรดาสิ่งทั้งปวงบนฟ้าดินไม่มีสิ่งใดที่มันควรกินไม่ได้ปล้นกินนี่คือแนวร่างของสัตว์เทพโบราณแม้พลังของมันจะมีเพียง1 ใน 10ของร่างจริงแต่มันก็ยังทิ้งพอที่จะบดขยี้ผู้บำเพ็ญเพียรทั่วไปครั้งล่าสุดที่ข้าเห็นแนวร่างโบราณก็เมื่อร้ายปีก่อนโน้นเงาของสัตว์เทพที่มีอยู่ในปัจจุบันทั่วทั้งแผ่นดินตาเซียนับได้เพียงไม่กี่นิ้วเล่ากันว่ามันเป็นสมบัติวิเศษที่ใช้ได้เพียงครั้งเดียวไม่นึกเลยว่าเขาจะสิ้นเปลืองมันที่นี่ปล้นกินเจ้าหนุ่มก่อนได้มีวาสนาเห็นสัตว์เทพในร่างจริงถือว่าชีวิตของเจ้าไม่ได้เสียเปล่าแล้วทุกคนที่อยู่ในชนตระกูล2 วันนี้ต้องตายไปลงนรกกันให้หมดรีบปกป้องท่านหญิงผู้เฒ่าแพนเซียนในบรรดาผู้ที่จะต้องตายคงไม่มีข้ารวมอยู่ด้วยใช่ไหมเจ้าเถาอู่ที่แปดเปื้อนคิดว่าตนคู่ควรกับคำว่าสัตว์เทพงั้นหรือจะเป็นเท้าอาวิหรือไม่ลองดูแล้วเจ้าก็จะรู้เองเท้าอาวิจงกอลิงคินาภาจิตอาฆาตจงก่อรานวิญญาณทั้งปวงจงฟังคำสั่งข้าปล้นกินวิญญาณและพาชีวิตเพียงแค่พูดผีชั้นต่ำเจ้าจะทำอะไรข้าได้ต่อให้เป็นร่างจริงของเจ้าเมื่อ1,000 ปีก่อนก็ยังไม่กล้ากำเริบเสบสารต่อหน้าข้าป้าเจอระวังตัวด้วยค่ะความว่างเปล่าก่อกำเนิดชีวิตหยินลึกลับสยบความชั่วร้ายเงาดอกบัวชำระล้างโลกล่ากฎทั้งปวงจงแตกสลายสยบนี่คือค่ายคนปราบมาร9สัจธรรม
ที่บันทึกไว้ในคัมภีร์ดอกบัวแห่งความว่างเปล่า สวรรค์ว่ากันว่าค่ายคนนี้ ได้สาบสูญไปนานถึง 500 ปี ท่านเซียนท่านไม่เป็นอะไรใช่ไหมจิตวิญญาณเท่าเอาวิธีเหลืออยู่ซึ่งข้าใช้เวลา10 ปีในการสังเวยเลือดเพื่อหล่อหลอมสามารถปลดปล่อยพลังได้ถึง1 ใน 3ของพลังศักดิ์เทพแรงจริงแต่ท่านก็ทำลายมันได้อย่างไรได้ วิถีอธรรมและทางสายมารไม่มีวันยืนหยัดต่อหน้าวิถีแห่งธรรมได้ พันปีก่อนเป็นเช่นไร พันปีต่อจากนี้ก็จะเป็นเช่นนั้น ไปเสีย จงไปชดใช้หนี้กรรมของเจ้า ไม่เจ้าทำกับข้าแบบนี้ไม่ได้ อาจารย์ของข้าไม่มีวันปล่อยเจ้าไปแน่ ผู้ที่ไม่ควรหลงเหลืออยู่ ในโลกนี้ แต่กลับดึงดันฝืนลิขิตสวรรค์เพื่อเอาชีวิตรอด ฝืนยื้ออายุขัยของตน ก่อกรรมทำเข็นมานับไม่ถ้วน แต่ยังสามารถมีชีวิตอยู่มาจนถึงบัดนี้เท่าฐานคืนสู่เท่าฐานผงธุลีคืนสู่ผงธุลี บัดนี้ความยุติธรรมที่เจ้าควรได้รับในโลกมนุษย์ข้าได้ทวงคืนให้เจ้าหมดสิ้นแล้ว จงปล่อยให้ความแค้นเคืองมาลายหายไปรีบไปเข้าสู่วัฏสงสารเสีย อย่าได้หันกลับมามองบนเส้นทางสู่ปรโลกขอให้ชาติหน้าเจ้าได้เกิดในครอบครัวที่ดีท่านหมายความว่าอย่างไร หญิงชราผู้นี้ช่างมืดบอดต่อความจริง อิทธิฤทธิ์ของท่านเซียนช่างเหนือฟ้าโดยแท้ การที่มีแขกชั่วร้ายมาเยือนในวันนี้ หากไม่ได้ท่านเซียนอยู่ที่นี่ตระกูลซ่งทั้งตระกูลคงต้องประสบกับหายนะไปแล้ว ท่านเซียนผู้สูงส่งได้ช่วยชีวิตข้าจากสถานการณ์ขับขันครั้งแล้วครั้งเล่า ความเมตตาและคุณธรรมอันยิ่งใหญ่ของท่านเซียนผู้สูงส่งสงอวิจะไม่มีวันลืม ไม่อาจทดแทนได้หมดสิ้นในชาตินี้ นับแต่นี้เป็นต้นไป ตระกูลซ่งทั้งตระกูล ขอสาบานว่าจะติดตามท่านเซียนผู้สูงส่งหมุกน้ำลุยไฟ และจะไม่แปรพักเป็นอันขาด ข้าท่องยุทธภพมานานหลายทศวรรษและภูมิใจว่าตนเองเป็นผู้รับรู้แต่ในตอนนี้เมื่อได้เห็นท่านเซียนปราบมารกำจัดปีศาจเชิดชูวิธีทำและกวาดล้างความชั่วร้ายข้าจึงได้ตระหนักว่าวิธีที่ท้าทายสวรรค์ที่แท้จริงเป็นเช่นไรข้าใช้ชีวิตมาครึ่งค่อนชีวิตเพิ่งจะรู้ตัวว่าตนเป็นเทียนคบในกะลาสำหรับความเมตตาที่ท่านเซียนช่วยชีวิตข้าไว้ตระกูลหลี่พร้อมจะทุ่มสุดกำลังเพื่อตอบแทนท่าน ตระกูลเซี่ยของข้าขอนับถือท่านเซียนผู้สูงส่งสืบไปหลายชั่วอายุคนทองคำ100,000 ตำลึงต่อปี นี่ไม่ใช่คำมั่นสัญญาที่ว่างเปล่าสำหรับเรื่องเล็กน้อยเหล่านั้นข้าไม่กล้าสร้างความลำบากใจให้ท่านเซียนหรอกข้าเพียงแต่ขอให้ท่านเซียนยามที่ตระกูลเซี่ยต้องเผชิญกับวิกฤตความเป็นตายโปรดเมตตาด้วย ไม่แล้วนี่เซี่ยเจ้าตอนที่เจ้าฉกฉวยธุรกิจท่าเรือของตระกูลซ่งไปข้าก็ยอมปล่อยผ่านไปแล้วข้าปล่อยผ่านไป แต่ครั้งนี้เจ้าถึงกับกล้าหมายตาในตัวท่านเซียนท่านปรมาจารย์สู่ตระกูลซ่งปรารถนาจะรับใช้ท่านไปอีกหลายชั่วอายุคนเราจะมอบทองคำให้ท่านปีละ200,000 ตำลึงและสำหรับหอชุนเจินของท่านเราจะรวบรวมสมบัติล้ำค่าจากทั่วทุกมุมโลกมาให้ไม่ว่าท่านเซียนจะต้องการสิ่งใดตระกูลซ่งจะไม่ละความพยายามในการจัดหามาให้ป้าเจินมีพลังดุจเทพขอบคุณป้าเจินที่ช่วยสู่หวานไว้ทุกครั้งที่เราเผชิญอันตรายก็มีคุณน้าเจินนี่แหละที่ยืนหยัดอยู่เบื้องหน้าเราถึงสู้เสี่ยวจะเป็นทายาทของท่านแต่ข้ากลับไม่มีแม้แต่ความสามารถในการปกป้องตนเองข้าช่างไร้ประโยชน์นักลุกขึ้นเถิด พวกท่านไม่จำเป็นต้องกราบไหว้ใหญ่โตถึงเพียงนี้ การพบกันในวันนี้ล้วนเป็นโชคชะตาที่ลิขิตไว้ การปราบมารกำจัดปีศาจคือธรรมชาติของผู้บำเพ็ญเพียรทุกคนข้าคุ้นชินกับการใช้ชีวิตอย่างอิสระข้าไม่อาจรับเครื่องหอมบูชาเหล่านี้ได้ ความเมตตาของท่านข้าขอน้อมรับสู้หวานสู้เสี่ยวท่านหญิงผู้เท่าทรงนี่เป็นของขวัญแสดงความยินดีเล็กน้อยจากหอชุนเจินของเรามอบให้แก่ท่านภายในคือเมล็ดบัวอายุ10,000 ปี18 เมล็ดทั้งหมดเก็บเกี่ยวมาจากสยบคุณหลุนแต่ละเมล็ดอบอวลไปด้วยพลังปราณแห่งฟ้าดินมันสามารถช่วยยืดอายุไขและรับรองความสงบสุขเรืองของตระกูลซ่งท่านเซียนมีสายตาดุจเทพประธานจริงๆคุณย่าชอบดอกบัวมาตั้งแต่เด็กตอนที่ข้าซื้อแจกันเครื่องเคลือบจวินลายดอกบัวนั่นมาให้ท่านก็เพื่อเอาใจท่านโดยเฉพาะการที่ท่านเซียนให้เกียรติมาร่วมงานวันเกิดอันต่ำต้อยของข้านับเป็นเกียรติอันยิ่งใหญ่แก่ตระกูลซ่งแล้วและในตอนนี้ท่านได้ช่วยตระกูลซ่งของข้าให้รอดพ้นจากหายนะของขวัญอันล้ำค่าจากท่านเซียนเช่นนี้ข้ารู้สึกไม่คู่ควรกับมันจริงเหล่าฝูเหลินนี่เป็นเพียงน้ำใจเล็กน้อยจากหอชุนเจิ้นของเราท่านมีคุณธรรมและเป็นที่เคารพ
ทั้งยังมีบุญบารมีลึกล้ำเหมาะสมกับเจตนาอันบริสุทธิ์ของเมล็ดบัวเหล่านี้ยิ่งนักท่านคือข้าเคยเห็นท่านในภาพวาดที่หอการกุศลที่แท้ก็เป็นท่านเซียน The film was translated ในตอนนั้น and บรรพบุรุษ narrated ตระกูล by ซ่ง M ของข้า Media. กำลังทุกข์ทรมานจากความอดอยากและหนีไปยังเมืองกัววินจนตกอยู่ในที่นั่งลำบากเซียนท่านนั้นปรากฏตัวขึ้นราวกับผู้ช่วยชีวิตหากไม่ได้ทองคำที่ท่านมอบให้พวกเขาและคำชี้แนะที่ท่านมอบให้บรรพบุรุษของข้าให้ไปแสวงหาโอกาสในเมืองลู่หยางตระกูลซ่งจะมีวันนี้ได้อย่างไรข้าท่องจำบันทึกคุณธรรมบรรพชนตระกูลซ่งมาตั้งแต่เด็กแม้แต่ในหอเกียรติยศตระกูลซ่งทุกวันนี้รูปวาดของท่านก็ยังคงได้รับการกราบไหว้ด้วยการจุดธูปบูชาทุกวันแต่ข้าไม่เคยคาดคิดเลยว่าข้าจะมีตาแต่หามีแววไม่กลับจำเสียนที่แท้จริงไม่ได้ข้ามันตาโทจริงๆ ท่านหญิง ท่านใจดีเกินไปแล้ว บรรพบุรุษของท่านล้วนมีฝีมือล้ำเลิศพวกเขาถูกลิขิตมาให้รุ่งโรจน์ข้าเพียงทำตามโชคชะตาเท่านั้นข้าไม่อาจรับของขวัญที่ล้ำค่าเช่นนี้ได้ในเมื่อเรื่องทางนี้เรียบร้อยแล้วเหนียวเจินและศิษย์น้องทั้งสองขอตัวลาก่อน อันสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทั้งหลายขอเสียงตบมือต้อนรับปรมาจารย์หัวเพ่ยอิงปรมาจารย์หัวนี่คือปรมาจารย์หัวเพ่ยอิงปรมาจารย์หัวประธานกิตติมศักดิ์ตลอดชีพของสมาคมประมวลอัญมณีและที่ปรึกษาอาวุโสของการประมูลหยกดิสโซทีบีสำหรับการประมูลครั้งนี้ยกก้อนดิบทั้งหมดของเราจะถูกตัดในพื้นที่และให้ปรมาจารย์หัวประเมินให้เห็นกับตา พวกเขาถึงกับเชิญปรมาจารย์ห่วงมาได้งานประมูลครั้งนี้ดูเหมือนว่าเราจะมาถูกที่แล้วดูท่าแล้วครั้งนี้ผู้จัดงานทุ่มทุนสร้างจริงๆข้าได้ยินมาว่าปรมาจารย์ห่วงปกติจะไปแค่ที่ซอทบีเท่านั้นและไม่เคยปรากฏตัวที่งานประมูลอื่นเลยดีมากไม่ต้องรอช้าชิ้นนี้คือสินค้าประมูลชิ้นแรกของนายในวันนี้ก้อนหินยกดิบที่มาจากพม่าห้ามกดเก่าแก่ห้ามสัมผัสให้ดูได้จากระยะไกลเท่านั้นห้ามแต่ต้องราคาเริ่มต้นอยู่ที่500,000โดยเพิ่มขึ้นครั้งละไม่ต่ำกว่า100,000ปรมาจารย์ธนากะท่านมีความเห็นอย่างไรกับโยข้อนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้าศิลปะการประเมินแบบญี่ปุ่นสามารถเผยความจริงของทุกสรรพสิ่งได้เช่นนั้นข้าขอพึ่งพาท่านปรมาจารย์เห็นนั้นหรือไม่นั่นคือเลขประมวลค่าประจำตระกูลธนากะทักษะการประเมินที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องมือภายนอกเหล่านั้น and narrated by M Media. 600,000 700,000ป้าเจินเราจะไม่เข้าร่วมประมูลจอลิงลิงหรือคุณภาพของหินดิบก้อนนั้นช่างเราจะไม่เข้าร่วม 900,000 1 ล้านลายเส้นเหมือนงูและลวดลายคดเคี้ยวจุดมอสที่มีสีสันดังฤดูใบไม้ผลิอย่าให้รูปลักษณ์ภายนอกที่ดูธรรมดาหลอกท่านได้มันสโลกทำไปไว้ภายในมันจะต้องเป็นหยกเนื้อแก้วชั้นดีหรืออาจจะถึงขั้น1 ล้าน 1 แสน1 ล้าน 8 แสนคาสโนราคา1 ล้าน 8 แสน1 ล้าน 8 แสนมีผู้ใดเสนอสมความนี้หรือไม่1 ล้าน 8 แสนล้านครั้งที่1 ล้าน 8 แสนล้านครั้งที่2 1 ล้าน 8 แสนล้านครั้งที่3ปิดคำประมูลยินดีด้วยกับผู้ประมูลหมายเลข888ท่านได้รับสินค้าชิ้นแรกของเราไปแล้วเอาละไปต่อกันเลยเราจะตัดหยกชิ้นนี้ในพื้นที่เดียวนี้หยกก้อนดิบชิ้นนี้ตัดเลยตัดเดียวนี้ให้พวกเขาได้เห็นว่าหยกเนื้อแก้วชั้นดีหน้าตาเป็นอย่างไรเนื้อแก้วชั้นดีงั้นหรือเป็นไปไม่ได้จากประสบการณ์การพนันหยก20 ปีของข้าหยกที่มีเปิดแบบนี้โชคดีก็คงได้แค่หยกเนื้อคุณเกิน1 ล้าน 5 แสนนั้นไม่คุ้มค่าโดยสิ้นเชิงแล้วยังกล้าดีกว่าเนื้อแก้วชั้นดีหรือ
ช่างฝันกลางวันจริงๆ ซูเสี่ยว เจ้าคิดว่าอย่างไร อย่าเพิ่งพูด รอดูผลลัพธ์ ปรมาจารย์หัวพิธีกรบัตรเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านผู้มีเกียรติทุกท่านการตัดหินก่อนได้เสร็จสิ้นลงแล้วดังนั้นขอเชิญผู้ช่วยฝ่ายประมูลนำหินไปวางไว้ที่โต๊ะด้านหน้าเพื่อให้ปรมาจารย์หัวทำการประเมินณจุดนี้เลยอะไรนะมันกลายเป็นหยกเกรดไอจริงหรือเป็นไปไม่ได้นี่มันหินที่มีเปลือกแบบนี้จะให้หยกเกรดไอซันดีใช่หรือข้าบอกแล้วไงคนที่ไม่กล้าแม้แต่จะมาร่วมงานประมูลยังสมควรถูกเรียกว่าปรมาจารย์หรือ เจ้า คุณเฉิน The film was ท่านใจ translated ร้อนเกินไปแล้ว and narrated by M. ในโรงประมู Media. ล สิ่งสำคัญไม่ใช่ชื่อเสียงชั่วขณะ แต่เป็นผลตอบแทนสุดท้ายจากการลงทุน ปรมาจารย์ธนากะขอบคุณท่านจริงๆความล้ำเลิศของเทคนิคการประเมินแบบญี่ปุ่นไม่ใช่สิ่งที่คนธรรมดาจะเข้าใจได้เลยใช่เช่นนั้นปรมาจารย์บ่งเชิญประเมินได้เลยนี่คือหยกน้ำแข็งเนื้อดี จากเมืองเก่า ความมันวาวแบบแก้วนั้นชัดเจนมาก่อ เนื้อหยกละเอียดและสมบูรณ์ ก็แค่มีเกลอดหิมะเล็กน้อยเท่านั้น ความโปร่งแสงลึกได้ถึง3 ชุน น่าเสียดายที่มีรอยร้าวเป็นแนวพาดผ่านแกนกลาง มูลค่าทางการตลาด อยู่ที่ประมาณ5 ล้าน 5 ล้านนั่นหมายความว่าทุน1 ล้าน800,000ของข้าในพริบตาเดียวข้าได้กำไรมากกว่า2 เท่าแล้วถูกต้องอัตราผลตอบแทนปัจจุบันของคุณเฉินครองอันดับ 1อัตราเพิ่มขึ้น7 เท่าผมขอเตือนทุกคนอีกครั้งเมื่อสิ้นสุดงานนี้ใครที่มีอัตราผลตอบแทนสูงสุดจะได้รับรางวัล 1,000 ล้านปรมาจารย์ธนากะถ้าข้าชนะรางวัล 1,000 ล้านนี้ข้าจะแบ่งให้ท่านครึ่งหนึ่งข้าจะทำให้ดีที่สุดดีต่อไปหินก้อนที่ 2นี่คือหินทรายดำจากเมืองเก่าหมู่เก่าในเมียนมาในการประมูลสาธารณะปีที่แล้วหินที่มีลักษณะคล้ายกันนี้ให้ยกจักรพรรดิเขียวมูลค่า300 ล้านราคาประมูลเริ่มต้นที่10 ล้านการเสนอราคาแต่ละครั้งต้องเพิ่มขึ้นอย่างน้อย2 ล้านรวมการประมูลได้12 ล้าน 14 ล้าน 18 ล้าน ดูธรรมดามากเลยนะ ป้าเจินหินก้อนนี้ จะมีหยกจักรพรรดิสีเขียวอยู่ข้างในจอลิงหรือคะ ไม่ว่ามันจะเป็นเช่นนั้นหรือไม่ เราจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อผ่ามันออกมาแล้วเท่านั้น ปรมาจารย์ธนากะก่อนนี้จะให้ยกจักรพรรดิเขียวได้จริงหรือถ้าได้จริงแล้วก็เราคงได้คุมทรัพย์มหาศาลแน่25 ล้าน 27 ล้าน 30 ล้านหากนี้เป็นยกจักรพรรดิเขียวจริง35 ล้าน 40 ล้าน 42 ล้านค่าเสนอ42 ล้านดูเหมือนทุกคนที่นี่จะไม่ตาโกนนี้เอาไว้50 ล้าน The film was translated ทุ่มเงิน50 ล้าน and เพื่อพนันกับหิน narrated ก้อน by เดียว M. Media. พวกเขาเสียสติกันไปแล้วจริง50 ล้านซื้อบ้านในตัวเมืองได้เลยนะเจ๊กลางเมืองเลยด้วยผู้ประมูลหมายเลข888เสนอราคา50 ล้านมีใครให้มากกว่านี้ไหม ป้าเจินเราจะไม่ประมูลแล้วหรือคะ ศิลปะการพนันหยก ไม่ใช่เรื่องของการแข่งขันด้วยอารมณ์ เงินรางวัล 1,000 ล้านคือเกมของการทวีคูณ เหล็กกล้าที่ดี ควรเก็บไว้ใช้ในจุดที่คมที่สุดเสมอ 50 ล้านครั้งที่1 50 ล้านครั้งที่2 50 ล้านครั้งที่3ปิดการประมูลขอแสดงความยินดีกับผู้ประมูลหมายเลข888ที่ชนะการประมูลชิ้นที่ 2มาดูกันว่าจะมีใครอีกที่
ที่ยอมจ่าย50 ล้านให้กับหินก้อนนี้คุณเชิญจะขอสมบัติฉันร่ำรวยและจ่ายถึงสมคำร่ำรวยจริงๆพิธีกรตัดหินก้อนนี้เลยข้าอยากจะแสดงให้พวกเขาเห็นว่าใครกันแน่ที่มีสายตาเฉียบคมเด็กครับผู้ช่วยฝ่ายประมูลเชิญตัดหินก้อนนี้เลยนี่มันยกจักรพรรดิเขียวจริงๆด้วยดังคำโบราณว่าไว้ยกเขียวเพียงแต้มเดียวเขาไม่ค่าดังทองเหมือนช้างคุณเฉินท่านรวยเลยแล้ว ดวงของเขามันดีเกินไปจริง ด้วยสายไรยกจักรพรรดิเขียวขนาดนี้ต้องให้เจตนายออกมาเป็นเม็ดลูกปัดแต่ละเม็ดก็มีมูลค่าเกินล้านแน่นอนปรมาจารย์ห่วงท่านมัวรออะไรอยู่หรือรีบประเมินค่ามันเดี๋ยวเขาให้พวกเขาได้เห็นสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญตัวจริงเขาเห็นกันดูเหมือนว่าคุณเฉินจะหยุดไม่อยู่แล้วในวันนี้กินซองก็ที่เท่ากันเพื่อให้เห็นสมบัติล้ำค่าระดับท็อปเขามีโอกาสสูงมากที่จะคว้ารางวัล1,000 ล้านไปครองในวันนี้ต่อไปนี้ขอเชิญปรมาจารย์ห่วงทำค่าประเมินราคาๆ ก้อนหินทรายดำก้อนนี้ เนื้อหยกภายใน ถือว่าหายากยิ่ง มันให้หยกขาวมันแท้ชิ้นนี้ออกมา คุณภาพของหยกอยู่ในระดับน้ำแข็งใสและหิมะ เนื้อสัมผัสละเอียดอ่อน นับเป็นหยกเกรดพรีเมียมอย่างแท้จริง ในวงการค้าหยกเขากล่าวกันว่า ซื้อหยกเขียวเป็นเส้น ดีกว่าซื้อหยกขาวเป็นก้อนหยกเขียวจักรพรรดิที่เป็นเส้นอยู่ตรงกลางนี้ ยิ่งล้ำค่ากว่านั้นอีก ในโลกของหยกสีเขียวคือราชา แม้สีเขียวนี้ จะเป็นเพียงเกรดเริ่มต้น แต่หากนำไปแกะสลักเป็นลูกปัด แต่ละเม็ดจะมีมูลค่าสูงกว่า5 ล้าน นายเฉินถือได้ว่า ครอบครองสมบัติล้ำค่าซึ่งมีค่ามากกว่าเมืองทั้งเมือง ปรมาจารย์ห่วงในความคิดเห็นของท่านชิ้นนี้มีมูลค่าเท่าใด เมื่อเดือนที่แล้ว ที่พม่า มีหยกเขียวพื้นขาวชิ้นหนึ่งที่ขอนาดเล็กกว่านี้ถึง2 ใน 3ขายไปในราคาสูงนิ้วถึง80 ล้าน และชิ้นนี้คุณภาพของหินอุซาเนื้อดำเหมืองเก่าก้อนนี้เหนือกว่าหยกเขียวพื้นขอเอาชิ้นนั้นถึง4 ระดับคาดการแบบถ่อมตัวที่สุดก็ไม่ต่ำกว่า100 ล้าน100 ล้านอะไรนะ100 ล้านเงินหรือรู้มีค่าน่าจะยืนหยัดต่ออีกสักนิดยกจักรพรรดิสีเขียวนี้ก็คงเป็นของข้าไปแล้วดูเหมือนว่ารางวัล1,000 ล้านนี้จะเป็นของข้าเสียแล้ว The show was translated มาดูกันว่าพวกท่านจะแข่งกับข้าอย่างไรต่อไป ถ้าข้าจำไม่ผิด การประมูลครั้งนี้ ตัดสินกันที่อัตราผลตอบแทนจากเงินต้น นั่นคือมาตรฐาน คุณเฉินท่านไม่คิดว่าตัวเองกำลังฉลองเร็วเกินไปหน่อยหรือ คุณเชิญการประมูลรอบแรกของท่านในวันนี้ได้ผลตอบแทนถึง7 เท่าของเงินต้นและรอบที่2ก็ได้ผลตอบแทนถึง2 เท่ารวมแล้วท่านทำกำไรได้มากกว่า2 เท่าตัวครองอันดับ1อยู่ในขณะนี้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านโปรดเพ่งมือกันหน่อยต่อไปคือรายการประมูลชิ้นที่3หินดิบ1 ก้อนทำไมหินก้อนที่3นี้ทิ้งดูเล็กจังเลยผู้ดำเนินรายการหินดิบก้อนนี้มาจากที่ใดไม่ทราบแหล่งที่มาผิวหินขรุขระสีก็ออกเหลืองมองแมปเดียวก็รู้แล้วว่าใช้ไม่ได้หินดิบก้อนที่3นี้เริ่มต้นต่ำที่5 ล้านโดยเพิ่มขึ้นขั้นต่ำครั้งละ500,000เริ่มต่ำได้เลยกิน2 คอนแทรคเป็นระดับท็อปแต่ข้อที่3นี่นะหรือข้าว่านี่เหมือนกันต้นทุนชัดๆปรมาจารย์ธนากาถ้าลองดูหินก้อนเล็กนี่สิเรามันเป็นแค่เศษหินไม่มีค่าอะไรเลยหากไม่มีใครเสนอราคาภายใน3 นาทีรายการนี้จะถือว่าขายไม่ออกน้าเจินเรา5 ล้าน หมายเลข355อยู่ในช่วงนับถอยหลังสุดท้ายเสนอราคาที่5 ล้านยินดีด้วยกับหมายเลข355
ที่ประมูลรายการที่3ไปได้5 ล้านสำหรับหินก้อนจิ๋วเนี่ยนะหากไม่มีใครเสนอราคาในภายใน3 นาทีหินก้อนนี้ยังไม่ใหญ่เท่ากำพันค่าด้วยซ้ำผิวก้อนหนาสำหรับข้ามันดูเหมือนขาดทุนย่อยยับมากกว่า น้าเจินหินก้อนนี้ จะมีของดีอยู่ข้างในจอลิงหรือ ดูธรรมดามากเลย บ่อยครั้งที่หินดูธรรมดาที่สุดกลับเป็นก้อนที่ซ่อนสมบัติล้ำค่าเอาไว้ เชื่อป้าเจินเถอะป้าเจินมีเหตุผล ที่ทำเช่นนี้ เอาล่ะผู้ช่วยการประมูลโปรดตัดหินดิบก้อนนี้ออกอะไรนะ นี่มันไข่มุกที่ซ่อนอยู่ในหอยชาดดมันคือจันฉายม่านมรกต ยุคจักรพรรดิสุดยอดของที่สุดยุคจักรพรรดิอีกแล้ว น้าเจินดูนั่นสิป้าเจินไข่มุกที่ซ่อนอยู่ในหอย และจันฉายม่านมรกตหมายความว่าอย่างไรคะ ไข่มุกที่ซ่อนในหอยหมายถึงหินดิบบางก้อน ที่ภายนอกดูหยาบกร้าน แต่ภายในกลับบรรจุจักรวาลเอาไว้ จันคลุมม่านมรกตหมายถึงเนื้อหยกเขียวจักรพรรดิคุณภาพสูงสุด ผ่านเวลานับพันล้านปี กว่าจะกลั่นตัวเป็นแก่นแท้แห่งฟ้าดิน ครั้งสุดท้ายที่จันฉายม่านมรกตปรากฏตัว คือเมื่อ1,000 ปีก่อนข้าไม่เคยคิดเลยว่า จะมีชีวิตอยู่จนได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์นี้ The film was ชาตินี้ข้า translated ไม่มีอะไรต้องเสียใจ and อีกแล้ว narrated by M Media. ปรมาจารย์ธนากะท่านไม่ได้บอกหรือว่าหินก้อนนี้ เป็นแค่เศษหินข้ายังไม่ได้ใช้ทักษะการประมวลอย่างเต็มที่มันเป็นเพียงความผิดพลาดในการตัดสินใจเท่านั้นแขกผู้มีเกียรติทุกท่านการประมูลในวันนี้จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์อย่างแน่นอนกิน3 ก้อนถูกเปิดออฟติ๊กต็อกกันเผยให้เห็นสมบัติล้ำค่าถึง3 ชิ้นต่อเนื่องโดยเฉพาะชิ้นนี้คือไข่มุกในหอยที่แท้จริงเจนคุมม่านมรกตบัดนี้ข้าขอเชิญปรมาจารย์ห่วมมาเท่าราคาให้กับหินดิบก้อนนี้ ไข่มุกในหอยชิ้นนี้ จันฉายม่านมรกตสมกับคำยกย่อง ที่บันทึกไว้ในบันทึกหยกส่วนเหอของจักรพรรดิฮุยจงว่าแผ่นดิน1 นิ้วทองคำ1 นิ้ว แก่นแท้ของหยกชิ้นนี้ คือสมบัติทางยาเพื่ออายุวัฒนะ ที่เหล่าจักรพรรดิทุกยุคสมัยต่างโหยหา ตามตำนานเล่าว่าชินซี่ฮ่องเต้ส่งซูฟูออกทะเล เพื่อตามหายาอายุวัฒนะ และหนึ่งในสมบัติเหล่านั้น ก็คือแก่นแท้ของหยกชิ้นนี้ สมบัติล้ำค่าจากสวรรค์และปฐพีเช่นนี้ มูลค่าของมันนั้นไม่อาจประเมินได้ ปรมาจารย์ห่วงการประมูลในวันนี้ใช้สัดส่วนผลตอบแทนต่อเงินลงทุนเป็นเกณฑ์ในการตัดสินแพ้ชนะ หากให้ค่าประเมิน มูลค่าของจันฉายม่านมรกตนี้ อย่างน้อย500 ล้าน 500 ล้านเงินหรืออะไรนะด้วยเงินต้นทุน5 ล้านนั้นเท่ากับผลตอบแทนถึง100 เท่า น้าเจินท่านสุดยอดจริงๆข้าบอกท่านแล้วป้าเจินทำแบบนั้น ก็มีเหตุผล ในโลกของเก่า การเดิมพัน10 ครั้งมักพลาดไป9การพนันหิน ประการแรกต้องมีสายตาที่เฉียบคม ประการที่2ต้องมีความกล้าตัดสินใจ และประการที่3ต้องได้รับการขัดเกลาดั่งเหล็กกล้าชั้นดีบนคมดาบ ณขณะนี้ปรมาจารย์สู้หมายเลข355เพราะอัตราผลตอบแทนสูงสุดในงานนี้ถึง100 เท่า100 เท่าพวกเราปุถุชนธรรมดาจะไปแข่งกับเขาได้อย่างไรท่านสังกัดบริษัทไหนหรือ เราคือหอชุนเจินเราเองก็มีช่องไลฟ์สดรีมเหมือนกัน พวกท่านคือคนที่เปิดโปงตระกูลหวังกับลิวเวนทงใช่ไหมข้าเคยได้ยินตระกูลทรงเปล่าถึงท่านไม่น่าแปลกใจเลยที่สายตาของท่านจิบคมทันทีนี้ข้ากำลังหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาติดตาม The ท่านอยู่ film นี่เล was ยท่านแขกผู้มีเกียรติ translated and ช่วงการพนัน narrated หินหย by กได้สิ้น M สุดลง Media. แล้วต่อไปเราจะเข้าสู่การประมูลของเก่าเช่นเคยกดผู้ให้สังเกตการณ์จากระยะไกลห้ามสัมผัสกำไรและขาดทุนขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของท่านเองปรมาจารย์คือผู้เชี่ยวชาญด้านการประเมินของเจ้าของเรารายการแรกที่นำออกประมูลคือท้าก่อนซูมยูเทิร์นฮอชินเดนของเจ้าปลาถ้าข้าประลองสมบัติหรือไม่ข้าจะวางเดิมพันด้วยหยก2 ชิ้นของข้าเพื่อแลกกับจันม่านมรกตของเจ้า ศึกประลองสมบัติหมายความว่าทั้ง2 ฝ่ายต้องส่งผู้ประเมิน2 คนเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงเพื่อเปรียบเทียบจำนวนและความแม่นยำในการประเมินผู้ชนะจะได้รับเงินเดิมพันของฝ่ายตรงข้ามไปหินทั้ง2 ก้อนของท่านรวมกันแล้วยังได้เพียง100 กว่าล้านในขณะที่จันฉายม่านมรกตของป้าเจินมีมูลค่าถึง500 ล้านนี่มันไม่ใช่อย่างสิ้นเชิง เรารับคำท้าของท่าน ซูเสี่ยว
เจ้าศึกษา ศิลปะการประเมินค่ามานานเท่าใดแล้ว ข้าเริ่มเรียนตั้งแต่อายุ 13 จนถึงตอนนี้ก็ 14 ปีแล้ว ดี เช่นนั้นการประลองรอบแรกนี้ ให้เจ้าเป็นตัวแทนของหอชุนเจินก็แล้วกัน ส่วนรอบที่2ข้าจะจัดการเขาด้วยตัวเอง ในเมื่อทั้งสองฝ่ายตกลงกันแล้วเราแต่มนของเรายินดีจัดเวทีประเมินให้ตามธรรมเนียมท่านแขกผู้มีเกียรติการ The แข่งขัน film นี้ was ประกอบด้วย2รอบ translated and โดยจำกัดเวลาไว้รอบละ narrated 30 by นาที M Media. ของเจ้าทั้งหมดที่ใช้ในการแข่งขันได้รับการจัดเตรียมโดยโรงประมูลการแยกแยะของจริงของปลอมขึ้นอยู่กับสายตาของแต่ละคนโดยสิ้นเชิงรอบแรกของการแข่งขันประเมินของเก่าเริ่มขึ้นแล้วกระทำทุบซ้ำขาดเคลือบแตกลายงาสีฟ้าครามสีเคลือบด้วยท้องฟ้าหลังฝนและลวดลายแตกลายงาดูดพิจักจันวัตถุชิ้นนี้คือสมบัติของเครื่องเคลือบจีนสมัยราชวงศ์ซ่งถูกต้อง แจกันกระเบื้องเคลือบลงยาผลิตในราชสกยงเจิ้งแห่งราชวงศ์ซิงมีตราประทับ6 ตัวอักษรเป็นลายคาม สีสันสดใส งานฝีมือประณีต และงานแกะสลักก็ดูสมจริง น่าจะเป็นผลงานชิ้นเอกที่ได้รับมอบหมายจากโรงงานหลวง ถูกต้องกระจกสำริดสมัยฮั่นตะวันออกไหลมาทะเลและอันวุ่นคราวพักสีดำดูนุ่มลึกและหนาแน่นสนิมทองแดงแยกชั้นชัดเจนและประดับด้วยงานช่างเงินเปอร์เซียทั้ง2 ด้านเป็นวัตถุชั้นสูงจากวังเวียนถูกต้องสายตาของเท่าแก่เช่นนั้นยอดเยี่ยมจริงๆแม้แต่คราวสมัยราชวงศ์ฮั่นเขายังดูออกได้เพียงชั่วพริบตา สู้เสี่ยว เจ้าต้องพยายามให้มากกว่านี้ ถ้าเจ้าแพ้เงิน500 ล้านก็จะหายไปหมด ผู้กันไม้จันหอมขมเหลาส่วนสมัยราชวงศ์มิง แกะสลักลวดลายละเอียดประณีตดังใยแมงมุม ผิวสัมผัสมีความมันวาวอบอุ่นดังหยก ได้รับการรับรองว่าเป็นของแท้ ถูกต้องนี่คือจากการทำเคลือบสีน้ำเงินบูชาผิวเคลือบพุ่มด้วยละเอียดในดูดครีมมีรอยแตกลายหนาที่งดงามตามธรรมชาติเนื้อกระเบื้องไร้ที่ติเป็นผลงานชิ้นเอกแห่งยุคทำรุ่งเรืองและชิ้นนี้คือดอกส่องสว่างนราสมัยราชวงศ์ซ่งเหนือมีรูปทรงดูดพระจันทร์สว่างไสวมีสีสันดูดอมทันนับเป็นสมบัติหายากอย่างแท้จริงถูกต้อง13 นาทีผ่านไปแล้วคะแนนปัจจุบันคือหอชุนเจิน2 ชิ้นหอสมบัติ4 ชิ้น ฝนหมึกหินตวนซี่เก่าแก่ทรงพระจันทร์เซี่ยวสมัยราชวงศ์หยวน มีน้ำหนักถ่วงมือ เดี๋ยวก่อน หินฝนหมึกชิ้นนี้มีบางอย่างผิดปกติ คราบหมึกที่หลงเหลืออยู่บนหินฝนหมึกชิ้นนี้ ใช้หมึกเขมเหลาสนที่มีส่วนผสมของกาวปลา มันมีกลิ่นคาวปลาจางตอ และในสมัยราชวงศ์หยวนนั้น เทคโนโลยีการทำหมึกเช่นนี้ ไม่มีอยู่จริง เมื่อดูจากร่องรอยการซึมของหมึกแล้ว นี่คือของเลียนแบบจากยุคกวงซวีแห่งราชวงศ์ชิงซัดตอ แม้แต่ของสะสมของงานประมูลเจ้าก็ยินกล้าสงสัยหรือเด็กเวนฝนหมึกนี้เป็นของปลอมจริงๆถูกต้อง พระพุทธรูปประทับนั่งสำริดกระไหลทองสมัยราชวงศ์ถัง ตะขอเข็มขัดอยู่ขาวสมัยรณรัตน์ 3 เคลือบขาวสลักลายเครื่องเคลือบติ้งสมัยซ่งเหนือ ถูกต้องสมัยราชวงศ์หยวนดวนลงรักสีชาติลายมังกร ภาพม้วนผ้าไหมปากลายนกและดอกไม้สมัยซ่งใต้ ภาชนะสำริดซิเลียมลายสัตว์ประหลาดเท่าที่สมัยราชวงศ์ซาน หยกแกะสลักรูปเพชรหลินจืออยู่อิสไตราชวงศ์ชิง เหลือเวลาอีก3 วินาที ยุคสวนเต๋อจานขนาดใหญ่ลายข้ามรูปมังกรทะเล ถูกต้องหมดเวลาเราจะเห็นได้ว่าสถานการณ์ระหว่างการประเมินเข้มข้นจนยิ่งผลการแข่งขันในรอบแรกระหว่างหอชุนเจินและหอสมบัติเสมอกันครับฝ่ายละ10 ชิ้น สุดยอดไปเลยสู้เสี่ยวที่สามารถเสมอกับจิ้งจอกเท่าเฉินซ่งไหได้ โอ้พระเจ้าเท่าแก่เช่นอยู่ในวงการของเก่ามา30 ปีแล้วตราบทุกเด็กสาวคนหนึ่งบีบให้สมุดายเด็กสาวคนนี้มาจากไหนกันหรือว่านางจะเป็นทายาทของตระกูลเป็นใครตระกูลใดตระกูลหนึ่งคนดูหลังนี้เก่งกาจริงๆแม้นางไม่ทราบว่าอาจารย์ของท่านคือใครหรือ ข้าเรียนรู้เรื่องการประเมินของเก่ากับครอบครัวมาตั้งแต่เด็ก
และเมื่อเลววันนี้ข้าก็ได้ไลฟ์ประเมินของเกาขาย ท่านป้าเจินได้สอนข้าความรู้ด้านการประเมินค่ามากมาย ขอบคุณท่านป้าเจินมากที่คอยชี้แนะค่ะ ลุกขึ้นเถิด ไม่จำเป็นต้องมาพิธี ข้าเพียงชี้แนะท่านไปเล็กน้อย นั่นเป็นพรสวรรค์ของท่านเอง The film was translated and narrated by M Media. อาจารย์ธนากะที่เหลือขึ้นอยู่กับท่านแล้วการแข่งขันประมูลเข้ารอบที่ 2จะเป็นการดวลกันระหว่างอาจารย์ซูแห่งฮอชุนเจินและคุณธนากะที่รู้จักกันในนามดวงตาเทพแห่งญี่ปุ่นอาจารย์ซูพงษ์จะนำเสนอยกจินเอมันเจนมรกตในขณะที่คุณธนากะได้เผชิญหน้ากับผู้ประมูลมาแล้ว9 คนโดยไม่เคยทีมทอมเลยในเมื่อรอบแรกเสมอกันใครจะเป็นผู้ชนะในรอบที่ 2นี้มาคอยดูไปพร้อมกันการดูประมาณคารอบที่ 2เริ่มต้นขึ้นแล้วสุดยอดพิศาจเทรนยาวัตถุอาจารย์ซูแห่งฮอชุนเจินดูเหมือนจะเป็นผู้บำเพ็ญเพียรด้วยเช่นกัน ขวดใส่ยานัทลายดอกไม้และนกยุคคังซีแห่งราชวงศ์มีฐานเป็นทองสำริดปิดทอง พื้นผิวเคลือบมีความมันวาวดุจด่างอัญมณีที่ดูสงบเยือกเย็น สีสันผสมผสานกันอย่างเป็นธรรมชาติ น่าเสียดายเพียงว่ามีรอยซ่อมแซมที่ฐาน ซึ่งน่าจะเป็นฝีมือจากยุคสาธารณรัฐจีน ถูกต้องกองยกแกะสลักลวดลายใบหน้าสัตว์ครอบกันเสียมสีขาวดำกระดูกไก่แทรกซึมลึกถึงแกนกลางและเส้นสายที่แกะสลักก็ละเอียดทุกแมงมุมถ้าสรุปได้ว่าเป็นของยุคหินใหม่ถูกต้องงานแกะสลักหินรูปทิวทัศน์และบุคคลยุคเฉียนหลง ชิ้นงานทั้งหมดใช้เทคนิคการแกะสลักแบบหลายชั้น เห็นร่องรอยการตัดด้วยลวดได้อย่างชัดเจน รอยพับของเสื้อผ้าเป็นแบบสไตล์เชาพลิ้วไหวราวกับสายน้ำชี้ให้เห็นว่าเดิมทีตั้งใจสร้างไว้สำหรับห้องทรงพระอักษร ถูกต้องตุ๊กตาอุซามสีสมัยราชวงศ์ถังเนื้อดินเป็นเอกลักษณ์ของยุคถังและลายแตกลายงาก็ละเอียดเป็นธรรมชาติสัดส่วนสมดุลได้มาตรฐานเป็นวัตถุฝังศพชั้นดีกี่เผาจากเคทลิงเทิร์นถูกต้อง เครื่องประดับเทพเจ้าอายุยืนแกะสลักจากรากไผ่แห่งราชวงศ์หมิง สร้างจากรากไผ่อายุ100 ปี ใช้เทคนิคการแกะสลักแบบกลมและแบบฉลุผสมผสานกัน เส้นใยรากไผ่ที่ฐานได้รับการจัดการอย่างชาญฉลาดคงรูปทรงตามธรรมชาติเอาไว้ ฝีมีดนั้นกล้าหาญและดิบเถื่อน แสดงถึงความเป็นเลิศของสำนักแกะสลักไผ่เจียติ้ง ถูกต้อง ป้าจันเก่งมากจริง แจกันดอกไม้เทียนสีดำสมัยราชวงศ์ที่เนื้อแจกันแข็งแกร่งและเคลือบสีขาวอมเหลืองฝีแปรในการวาดมีความลื่นไหล The มี film มิ was ติชัดเจน translated and สะท้อนรูปแบบศิ narrated ลปะ by พื้นบ้าน M ทั้งตอนเนี่ย Media. สายตาชิบแหลม เดี๋ยว ใจกันใบนี้มีปัญหา อาจารย์สุทันเข้าใจผิดแล้ว ของทุกทีมในงานประมูลนี้ มีการลงทะเบียนไว้ และผ่านการตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญหลายท่านแล้ว ไม่ทราบว่าแจกันดอกไม้ชิ้นนี้มีปัญหาตรงไหนหรือ ถ้าคิดว่าบางคนคงตัวจะแพ้เลยจงใจทุ่มเวลางานประมูลลับแห่งนี้ เป็นพื้นที่ของตระกูลหลงบางอาจตั้งคำถามกับของสะสมของตระกูลหลงถ้าว่าท่านคงอยากหาที่ได้ ๆ หากน้าเจินบอกว่ามีปัญหา ก็แปลว่ามันต้องมีปัญหาแน่ๆซูเสี่ยว เจ้าคิดว่าอย่างไร คุณภาพของแจกันชิ้นนี้ มีปัญหาจริง ช่วยขอน้ำให้ข้าสักแก้ว นั่งตัวทำลายขอประมวลเชียวหรือ เครื่องเคลือบฉือโจวของแท้ จะใช้เม็ดสีจากแร่ธรรมชาติ ซึ่งจะจมลงเมื่อโดนน้ำ แต่เคลือบของใจการคำใบนี้ กลับละลายเมื่อสัมผัสน้ำ ตั้งแต่เมื่อไหร่กันที่เม็ดสีเคมีสมัยใหม่ มาอยู่บนเครื่องเคลือบยุคราชวงศ์จริงได้ ๆ ท่านป้าเจินพูดถูกแล้ว
เครื่องเคลือบชื่อโจของแท้จะมีลวดลายที่งดงามในขณะที่เครื่องเคลือบชื่อโจของปลอมจะมีลวดลายที่แข็งทื่อและดูฝืดเคืองนี่คือของเลียนแบบชัดต่อ ปรมาจารย์กูสิ่งที่นางพูดเป็นความจริงหรือไม่ดวงตาของอาจารย์สูดุดดังคุกเพลินเป็นดวงตาแก่ๆของข้าเองที่ผิดพลาดไปน่ารังเกียจคะแนนตอนนี้คือ9 ต่อ 9การแข่งขันยังคงดำเนินต่อไป ชิ้นงานมีด้ามจับรูปมังกรฝังทองและเงินแห่งราชวงศ์ถังลวดลายมังกรลื่นไหลเกล็ดมังกรเรียงตัวเป็นระเบียบและฝีมือการสร้างนั้นประณีตบรรจงตัดเหล็กได้ดุจตัดโคลนนี่ต้องเป็นของขวัญจากจักรพรรดิอย่างแน่นอน โทเคียนสีสมัยราชวงศ์หมิงราชสมจีจริงก้อนโทมีสีแดงด่างที่เล็กไฟและสีเคลือบด้านบนแสดงประกายแวววาวดังเปรี้ยวหอยสภาพเห็นสมบูรณ์มากทุกเผาจากต้องโลจิงแต่เจิน รูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมกระเบื้องขาวเต๋อฮว่าแห่งราชวงศ์หมิงใบหน้าของเจ้าแม่กวนอิมอิ่มเอิบและสง่างามรอยพับของจีวรพลิ้วไหวและเป็นธรรมชาติฐานมีเนื้อสัมผัสเหมือนแป้งกระเบื้องข้าวเหนียวเคลือบผิวสม่ำเสมอทั่วทั้งชิ้นเป็นของแท้จากราชวงศ์หมิงโดยไม่ต้องสงสัยผลงานชิ้นเอกที่สืบทอดมาจากสำนักเหอเฉาจง ถูกต้องจินสุลูปูอีเขียนโดยเจ้ามิงเฉิงแห่งราชวงศ์ซ่งตัวอักษรยังชัดเจนไม่เลือนรางหมึกดำสนิทต่างอย่างรักเพียงแต่กระดาษผ่านคาบิลามาเล็กน้อยรับรองว่าเป็นของแท้เหลือเวลาอีกเพียง3 นาทีในรอบดูสมบัตินี้ การประเมินแบบนี้ดูจะเสียเวลาเกินไปหน่อย The film was translated and narrated by M Media. Ajan su hang harchun dun, nan si sati pe lauru. Kam lai kong ko lam kam mak mai chin nun. Tai leping kan su plau kong so wan ting ting. He laudu sit si dai chu jip tai. Ajan su tan tam lai kong sa som chin ni. Kan kita perkat to pen sa tru ka pung kan kong kao tang lo kru, but am ajan ku na chung dai tam lai kong sa som. Kan sa ma perkat he pu krao pen pu shin dai lao, me shiru. รูปปั้นพระโพธิสัตว์ไม้แกะสลักลงสีกล่องเครื่องแป้งกระดองเต่าและเปลือกหอยกระถางทูบฉลูลายจานเขาสัตว์ลงรักสีชาติแกะสลักลายดอกโบตันจานลายมังกรและลายเมล็ดธัญพืชแจกันกระเบื้องเคลือบน้ำเงินขาวลายเครือเถาโถทรงกระบอกลายผีเสื้อทั้งหมดนี้เป็นของปลอมจี้หยกดำรูปจักจั่นแห่งราชวงศ์ซางระฆังสำริดโยหวงแห่งราชวงศ์โจวตะวันตกรูปปั้นกวางนอนลงรักสีแดงยุบชุนชิวกระถางทูปป๋อซานเคลือบสีเขียวอมฟ้าแห่งราชวงศ์ฮั่นตะวันตกอิฐเขียนสีแห่งราชวงศ์ฮั่นตะวันออกกลองลายจุดสีม่วงแห่งราชวงศ์ถังชามล้างผู้กันสีฟ้าใสหลังฝนตกแห่งราชวงศ์ซ่งเหนือที่วางผู้กันหยกดำแห่งราชวงศ์ซ่งใต้โถเคลือบสีฟ้าเกล็ดหิมะยุคส่วนเต๋อแจกันหมื่นบุปผาสไตล์ต่างชาติยุคเฉียนหลงที่เหลือเหล่านี้คือสมบัติล้ำค่าที่แท้จริงซึ่งสืบทอดกันมาผ่านการเวลาหัวใจสำคัญของการประเมินสมบัติคือการคัดเลือกสิ่งที่ดีที่สุดและขจัดสิ่งเจือปนออกไปทลายภาพลวงตาเพื่อมองให้เห็นความจริงหากของปลอมยังคงหลงเหลืออยู่ในโลกนี้ก็มีแต่จะสร้างความสับสนและนำความอัปยศมาสู่สมบัติที่แท้จริงเมื่อหลายปีก่อนตอนที่ข้าก่อตั้งหอชุมเจินก็เพื่อจุดประสงค์ในการปกป้องดินแดนบริสุทธิ์สำหรับของแท้ท่ามกลางวงการของเก่าที่สับสนวุ่นวายนี้ ยอดเยี่ยมมากท่านปาเจินยอดเยี่ยมจริงๆหยก2 ชิ้นนั้นเป็นของเราแล้ว เจ้าเป็นการคัดเลือกสิ่งที่ดีที่สุดและทิ้งสิ่งที่เป็นด่างกักเด่นได้อย่างยอดเยี่ยมและข้าสันคงดีข้าชื่นชมอย่างยิ่งต่อเจตจำนงดั้งเดิมของท่านสู้ของเก่าที่ท่านสู้ทำลายไปนั้นเป็นของปลอมจริงๆส่วนชิ้นที่เหลืออยู่คือของแท้ข้าขอประกาศว่าในการดูสมบัติครั้งนี้ฮอชุนเดลเป็นฝ่ายชนะฮอชุนเจนคือผู้ชนะในการดูสมบัติครั้งนี้ตามกฎกติกาเงินรางวัลจะถูกลงทะเบียนในนามของฮอชุนเจนThe film was translated and narrated by M Media. กระจกสองสมบัติออกมาเร็วกว่านี้ยก2 ชิ้นรวมกันมีมูลค่าเพียง100 ล้านเท่านั้นของจริงยังรออยู่หลังจากนี้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านช่วงการดูสมบัติได้สิ้นสุดลงแล้วบัดนี้เราจะเริ่มการประมูลของเขาอย่างเป็นทางการรายการประมูลชิ้นแรกคือแผนที่เส้นชีพมังกรเขาขาดดังอะไรนะแผนที่เส้นชีพมังกรเขาขาดดังนั่นหรือนี่คือแผนที่สมบัติในตำนานที่ฉันซื้อหวงใช้บันทึกภูมิศาสตร์และฮวงจุ้ยของตาเซียได้ยินมาว่าข้างในยังมีการทำเครื่องหมายอยู่ด้วยตำแหน่งสุสานชิ้นสื่อหวงถ้าเจ้าช่วยสมบัติล้ำค่าชิ้นนี้ตระกูลท่านอากาศของข้าต้องได้มันมา
สุสานชินซูหวงมูลค่าของมันสูงกว่า1,000 ล้านเสียอีกหากข้าได้ครอบครองแผนที่เส้นชีพมังกรเก้าขาตั้งการสำรวจสุสานจักรพรรดิในอดีตราชวงศ์ก็คงเป็นเรื่องง่ายได้แล้วถ้าเจ้าได้เงินรางวัล1,000 ล้านไปแล้วอย่างไรรางวัลใหญ่ที่แท้จริงอยู่ที่นี่ต่างหากพิธีกรอย่าเสียเวลาเลยเริ่มประมูลกันเถอะเริ่มการประมูลได้แผนที่เส้นชีพมังกรเก้าขาตั้งราคาเริ่มต้นอยู่ที่50 ล้านการเสนอราคาแต่ละครั้งต้องไม่ต่ำกว่า10 ล้าน60 ล้าน70 ล้าน100 ล้าน120 ล้าน130 ล้าน150 ล้าน200 ล้าน เราจะทำอย่างไรดีนะเจินเงินมัดจำที่เรานำมา มีแค่150 ล้านเท่านั้น ท่านโฮสต์จุดคมสวรรค์ จุดคมสวรรค์ครั้งสุดท้ายที่มีคนจุดคมสวรรค์คือเมื่อ20 ปีก่อน ข้าพบมันแล้วการจุดโคมฟ้าหมายถึงการเสนอราคาแบบไม่จำกัด จนกว่าเงินมัดจำจะหมดลง หากทั้งสองฝ่ายเข้าสู่การประลองโคม ผู้แพ้จะต้องริบเงินมัดจำและถูกขึ้นบัญชีดำจากวงการอย่างถาวร ลงพอโซเงินมัดจำสำหรับการประมูลของท่านได้ถูกใช้จนหมดสิ้นแล้วก็แค่จุดคมสวรรค์ไม่ใช่ห The รือ film was translated and ข้าขอสู้นะครับ narrated by M. หรือเงินมัด Media. จำกระจอกของท่านนั่นข้าอยากรู้จริงๆว่าท่านจะอยู่ไปได้นานแค่ไหนการดวลคมสวรรค์คือการเดิมพันขั้นสูงสุดเปรียบเสมือนไฟที่แขวนอยู่ในหัวหากเดินมากิดคิงเขาเดียวก็จะถูกเผาพลันจนไม่เหลือซากและเมื่อทั้งสองฝ่ายดวลกันย่อมต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งบาดเจ็บสาหัสทำไมท่านถึงพูดเช่นนั้นหากมีคนยืนกรานที่จะฉีกสัญญาแล้วการดูระหว่างสองฝ่ายหมายความว่าโรงประมูลจะยึดเงินมัดจำของทั้งสองฝ่ายผู้ชนะอาจจะไม่เป็นไรแต่ฝ่ายที่ไม่สามารถจ่ายราคาที่สูงได้บางครั้งก็ถึงแทนล้มละลายและบางครั้งก็ถึงแทนที่ก่อนโรงประมูลต่างหากที่เป็นผู้ได้ประโยชน์จากแท้จริงเพราะข้าผู้มั่งคั่งกี่คนกันที่เพียงเพราะความทะนงได้จุดคมสวรรค์สุดท้ายกลับต้องสิ้นในประดาตัวหรือถึงขั้นครอบครัวพินาศที่นี่คืออาณาเขตของตระกูลหลงใครกันที่จะแปลหารถึงขั้นแปลที่สัญญาเมื่อคอมถูกจุดขึ้นแล้วนั่นหมายความว่าไม่มีทางหวนกลับ ท่านโฮสต์ข้าจะใช้หยก2 ชิ้น ที่ข้าเพิ่งชนะมาจากการประลองสมบัติ รวมกับม่านจันทร์มรกตเป็นหลักประกัน คู่มือกฎการประมูล มาตรา 72 ระบุไว้ว่า เมื่อเงินมัดจำถูกใช้จนหมดสิ้น คู่สัญญาประมูลทั้ง2 ฝ่ายสามารถใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน เพื่อสมทบเงินมัดจำเพิ่มเติมได้ พระคุมจันทราศีมรกตเป็นสมบัติหายากท่านถึงกับจะใช้มันเป็นหลักประกันเลยหรือท่านสู้ใจจริงๆที่นำของทั้ง3 ชิ้นที่เพิ่งชนะมาเป็นหลักประกันหลังจากการประมูลยก2 ชิ้นและพระคุมจันทราศีมรกตสามารถเปลี่ยนเป็นเงินมัดจำได้ถึง600 ล้านกับประมูลดำเนินต่อไปค่าเสนอ800 ล้านบักนี้ผู้เสนอราคาหมายเลข5ได้เสนอราคา800 ล้านแล้วพวกท่านทั้งสองที่จุดโคมไฟเงินประกันของพวกท่านหมดลงแล้วสวัสดีครับผมธนากะผมต้องการเงินสดจำนวนมากอยู่นี้กลุ่มบริษัทธนากะจะเพิ่มเงินประกันอีก5,000 ล้าน5,000 ล้านคุณธนากะท่านช่างน่าประทับใจจริงๆคราวนี้ข้าจะรอดูว่าท่านคิดจะสู้กับข้าอย่างไรคุณธนากะเงิน5,000 ล้านที่ว่าคือสกุลเงินตาเซียหรือญี่ปุ่นยอมเป็นเงินสกุลตาเซียรหัสผ่านคือเลข6 ตัว8คุณธนากะผมจะยืนยันการทำเงินอีก5,000 ล้านนี่เป็นเงินมัดจำที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกประมูลเรา ข้าขอเสนอราคา 8,000 ล้าน โดยใช้หุ้นของร้านจิวเวนลิโจเป็นหลักประกัน ใบรับรองหุ้น อะไรนะนั่นคือหัวหน้าตระกูลโจจิบุริคุณโจ คุณหนูโจจากฮ่องกงได้เข้าร่วมการประมูลแล้ว 8,000 ล้านงั้นหรือนี่ทำลายสถิติของการประมูลที่มียอดเงินประกันสูงสุดตลอดกาลอีกครั้งแล้วคุณโจท่านแน่ใจแล้วหรือ ผู้เข้าร่วมงานทุกท่านแผนที่เส้นสายมังกรเก้าขาตั้งเป็นสมบัติล้ำค่าของตาเซีย เราจะปล่อยให้มันตกไปอยู่ในมือของคนต่างชาติชาวญี่ปุ่นได้อย่างไร ในฐานะลูกหลานของตาเซีย วันนี้ต่อให้ข้าต้องทุ่มทรัพย์สินทั้งหมดของตระกูลโจข้าก็จะไม่มีวันปล่อยให้สมบัติล้ำค่านี้ตกไปอยู่ในมือชาวญี่ปุ่นเด็ดขาดนี่คือใบรับรองคุณภาพหุ้นของร้านจิวเวนลิโจมูลค่า 8,000 ล้าน พูดได้ดี สมเป็นบุตรแห่งต้าเซีย
ดังคำกล่าวที่ว่าความรุ่งเรืองหรือล่มสลายของชาติคือความรับผิดชอบของพลเมืองทุกคนในฐานะพลเมืองแห่งต้าเซียพวกเรามีหน้าที่ต้องปกป้องดินแดนอันยิ่งใหญ่นี้คัมภีร์หลี่จี้กล่าวไว้ว่าหยกไหมระฆังและกลองคือสมบัติอันศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของชาติโดยเฉพาะแผนที่เส้นชีพมังกร9ขาตั้งซึ่งแบกรับชะตากรรมแห่งเส้นชีพมังกรของต้าเซียเอาไว้จะปล่อยให้ตกไปอยู่ในมือของคนต่างชาติได้อย่างไรใบรับรองหุ้นของคุณหนูจู้แห่งร้านจิวเวนลิโจกล้าหาญไม่เบาเลย จากการตรวจสอบใบรับรองมูลค่าหุ้นของโชชิบุริมีมูลค่า8 ล้านเทียบเท่ากับเงินประกัน8 ล้านขณะนี้คุณโจผู้ประมูลหมายเลข666ได้เสนอราคา8 ล้านซึ่งเป็นยอดสูงสุดในห้องนี้ข้าตัดสินใจแล้วข้าจะนำหอสมบัติทั้ง25สาขาของข้ามาเป็นหลักประกันเมื่อปีที่แล้วนักธุรกิจต่างชาติเสนอเงิน5 ล้านเพื่อซื้อหอสมบัติของข้าทำใจขายไม่ลงนั่นเพราะร้านค้าทุกแห่งของหอสมบัติท่าคืออสังหาริมทรัพย์ระดับพรีเมียมมูลค่าของมันในตอนนี้เกิน5 ล้านอย่างแน่นอนร้านค้าเหล่านี้ล้วนเป็นอาคารที่สร้างขึ้นตั้งแต่ยุคก่อนสาธารณรัฐและบางแห่งยังย้อนไปถึงสมัยราชวงศ์หมิงและชิงมันมีค่าพอสำหรับเงินประกัน5 ล้านจริงๆเงิน5 ล้านของคุณธนากะบวกกับเงิน5 ล้านของคุณเชิญเงินประกันของผู้ประมูลหมายเลข8ทุ่งทิ้ง1 ล้านแซงหน้าหมายเลข666เงิน8 ล้านของคุณโจวรมาจันสุเงินประกันของท่านหมดลงแล้วท่านยังมีอะไรจะมาจำนำอีกถ้าข้าฟังไม่ผิดร้านค้าของหอชุนเจนของท่านทั้งหมดเป็นที่เช่าไม่ใช่หรือน้าเจินหากถึงคราวจนตอบจริงๆข้าจะไปปรึกษาที่บ้านและเอาบ้านไปจำนองเองถูกต้องที่สุดแม่ข้ากับสุวรรณจะไม่มีเงินเก็บมากนักแต่บ้านของตระกูลเราก็ยังสามารถนำไปจำนองได้อีก 2-3 ล้านไอโง่ข้าชื่นชมในเจตนาอันดีของท่านการปกป้องสมบัติของชาตินั้นไม่ใช่แค่เรื่องของอารมณ์ชั่ววูบหากแต่เป็นจิตใจที่จงรักภักดีและมันคงไม่เปลี่ยนแปลงแม้จะอยู่ในสถานะที่ต่ำต้อยก็ไม่เคยลืมวิกฤตของชาติตอนที่มูลค่าทีมไม่กี่ล้านข้าหูฝ่ายไปหรือเปล่าท่านเอาอะไรมาสู้กับข้าหากท่านหาเงินประกันมาเพิ่มไม่ได้ก็ระวังมือเท้าของท่านไว้ให้ดีเจ้าใครบอกว่าปรมาจารย์สู่ไม่มีเงินมัดจำในการประมูล3 ตระกูลใหญ่แห่งเมืองลู่เฉินตระกูลซ่งตระกูลเซียและตระกูลหลี่คุณหนูซ่ง The film was translated คุณหนูซ่งพวกเรามาแล้ว and narrated by M Media. ปรมาจารย์สู่สงอวิมาสายปรมาจารย์สู่เสี่ยเจ้ามาสายปรมาจารย์สู่ลิลี่มาสายอะไรนะผู้นำของ3 ตระกูลใหญ่แห่งเมืองลู่เฉินกำลังแสดงความเคารพนางยิ่งสิทธิ์ต่ออาจารย์หรือข้าได้ยินจากลูกน้องของข้าไม่นึกเลยว่าจะมีใครกล้าลบหลู่ท่านในงานประมูลใต้ดินแห่งนี้ช่างบังอาจนักไม่เป็นไรหรอกท่านเฉินกับข้าจุดโคมลอยฟ้าก็แค่เพียงนึกสนุกขึ้นมาเท่านั้นข้าเพียงแต่ไม่คาดคิดว่าจะถูกชิงจังหวะเช่นนี้ปรมาจารย์สู่ชีวิตของคนในตระกูลสู่เราทั้งหมดเป็นของท่านข้าทรงอวียินดีมอบทรัพย์สินทั้งหมดของตระกูลทรงเพื่อเป็นหลักประกันสำหรับเงินมัดจำการประมูลของปรมาจารย์สู่ข้าเสี่ยเจ้ายินดีมอบทรัพย์สินของบริษัทตระกูลเสี่ยทั้งหมดเพื่อเป็นหลักประกันข้าลิเลียนยินดีนำทรัพย์สินทั้งหมดของตระกูลหลี่มาเป็นหลักประกันให้เป็นเงินประกันการประมูลของปรมาจารย์สู่ให้เป็นเงินประกันการประมูลของปรมาจารย์สู่ตระกูลซ่งในฐานะผู้นำของ3 ตระกูลใหญ่แห่งเมืองลู่เฉินและผู้เข้าซื้อกิจการของตระกูลบังคงมีมูลค่าตลาดเกือบ100,000 ล้านสินะตระกูลเซียและตระกูลหลี่ก็มีมูลค่าตลาดหลายหมื่นล้านเช่นกันถ้าอย่างนั้นเงินประกันของปรมาจารย์สู่ก็คงถึง100,000 ล้านเลยใช่ไหมอันนี้เงินประกันหลัก100,000 ล้านในประวัติศาสตร์การประมูลของเรานี่เป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนี่มันผิดกฎใครกันที่บังอาจฝ่าฝืนกฎบนทีมของรองเซียวเทียนผู้นี้หลงเสี่ยวเทียนจักรพรรดิใต้ดินแห่งจิงโจวเจ้าคู่หลงท่านต้องทวงความยุติธรรมให้เราด้วย
สามตระกูลใหญ่แห่งเมืองโลเชนเหล่านี้กำลังท้าทายกฎของโรงประมูลอย่างเปิดเผยพวกเขาแอบให้การสนับสนุนเน้นประกันสำหรับพอชิมเจินนี่เห็นได้ชัดว่าไม่ไว้หน้าท่านเลยแม้แต่น้อยเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรตระกูลหลงไม่เคยเพลทที่สุดคือพวกที่ละเมิดกฎของเวทีประมูลเดี๋ยวไรเซตระกูลหลงเข้าไปเจ้าพ่อบุญหลังแห่งมณฑลชิงโจวสามตระกูลใหญ่แห่งนูเชนดูเหมือนจะ The film was คนตระกูลหลง translated and narrated by M. หลาน Media. สาวข้าได้ยินมาว่าเจ้านำคนจากตระกูลเซียและตระกูลลีมาด้วยมาที่งานประมูลฝ่าฝืนกฎและวางในประกันแทนผู้อื่นเจ้าไม่เห็นข่าวลงเซียวเทียนอยู่ในสายตาเลยใช่หรือไม่วันนี้ข่าวลงเซียวเทียนจะไว้หน้าพวกเจ้าทิ้งของแรงเงินมาจำเอาไว้แล้วพาคนของเจ้าออกไปซะ เงินมัดจำเก็บไว้ได้ แต่แผนที่เส้นสายมังกรก็หาตั้ง ต้องเป็นของปรมาจารย์ซูหลงเสี่ยวเทียนเจ้าฟังข้าให้ดีลั่วเฉิงแห่งนี้เป็นอาณาเขตของตระกูลซ่งในลั่วเฉิงมังกรก็ต้องขดตัวเสือก็ต้องหมอบอยู่ ปกติข้าให้เกียรติเรียกท่านว่าคนตระกูลหลงแต่ท่านคิดว่าตัวเองเป็นใครกันกล้าหาเรื่องปรมาจารย์ซูโรงประมูลของท่านคงไม่อาจอย่างลากในลั่วเฉิงได้อีกต่อไปจะไม่มีที่ยืนในลั่วเฉิงอีกต่อไปบางอาจมาทำตัวอวดเป็นdelusionเจ้าไม่เห็นหัวสามตระกูลใหญ่เลยหรือไงสามตระกูลใหญ่กล้าพูดกับตระกูลหลงแบบนี้เลยหรือสามตระกูลใหญ่แห่งนูเฉินคงเสียสติไปแล้วดีมากดูท่าลูเฉินกำลังจะเปลี่ยนมือสินะนี่คือไม้เท้าขุนเขาและสายน้ำแห่งปฐพีบรรพบุรุษของท่านคือแม่นางหลงลี่ผู้นั้นท่านคือท่านยาสนที่29ของหลงลี่ข้าขอคารวะท่านปรมาจารย์หลงลี่เป็นสิทธิ์ที่ข้าตั้งชื่อให้เพื่อที่จะได้รับไม้เท้าขุนเขาและสายน้ำแห่งปฐพีเล่มนี้นางคุกเข่าอยู่หน้าถ้ำที่พำนักของข้าเป็นเวลา1 คืนเต็มท่านปรมาจารย์โปรดเป็นพยานในสมัยนั้นพลังบำเพ็ญของปรมาจารย์หลงลี่ของเราได้บรรลุถึงจุดสูงสุดของการวิญญาณแรกเริ่มวิชาปฐพีพาเลของท่านได้รับการฝึกฝนจนถึงระดับเทพน่าเสียดายที่ท่านไร้วาสนาจะบรรลุเป็นเซียนก่อนสิ้นใจปรมาจารย์ได้กำชับทายาทให้ส่งคืนไม้เท้าภูผาวารีแก่ท่านอาจารย์ตลอดหลายปีที่ผ่านมาทายาทตระกูลหลงได้ออกตามหาไปทั่วแต่ไม่เคยพบร่องรอยของท่านอาจารย์เลยข้าไม่คาดคิดเลยว่าหลงเซียวเทียนจะเป็นคนนำมันมาคืนชาตินี้ข้าไม่มีสิ่งใดต้องเสียใจอีกแล้วเด็กโง่เอ๋ยบัดนี้ไม้เท้าขุนเขาและสายน้ำแห่งปฐพีไม่จำเป็นสำหรับข้าอีกต่อไปเจ้าควรเก็บมันไว้ให้ตระกูลหลงของเจ้าเถิดขอบคุณท่านอาจารย์สำหรับสมบัติลุกขึ้นเถิดข้าเพิ่งสังเกตเห็นในคู่มือเล่มนี้ว่าดูเหมือนจะไม่ได้ระบุไว้ว่าห้ามผู้อื่นสมทบเงินมัดจำเพิ่มเติมถ้าเช่นนั้นแผนที่เส้นชีพมังกร9 ขาตั้งนี้แผนที่เส้นชีพมังกร9 ขาสิ่งนี้ปรมาจารย์ของเราได้มาจากแต่ละหากท่านอาจารย์ต้องการโปรดรับไปเถิดไม้เท้าภูผาวารีชิ้นนี้เคยช่วยปรมาจารย์ของเราปราบศัตรูที่แข็งแกร่งได้หลายครั้งหลังจากที่ปรมาจารย์จากไปท่านได้ทิ้งสมบัติไว้มากมายวันนี้ได้พบท่านอาจารย์ตระกูลหลงของเรายินดีมากทุกสิ่งที่มีให้ปรมาจารย์ในพาโลคงจะได้พักผ่อนอย่างสงบเสียทีไม่ใช่พี่ได้นี่มันเป็นไปไม่ได้ท่านกำลังจะทำอะไรคนจับตาเสียขาจำเจ้าได้อย่างดีแล้วนั่นมันวิชาแปลงกายของผู้ที่ประหลาดมันนี้เร็วเกินไปผู้ชนะรางวัลใหญ่
ในการประมวลใต้ดินปีนี้คือท่านอาจารย์สุหมายเลข355มาพบมือแสดงความยินดีกับท่านอาจารย์สุคันเทลเซียวเฟินเทียนอาจารย์ของจางเทียนฟู่ ยินดีด้วยที่ท่านอาจารย์ออกจากการบำเพ็ญเพียรเรียนท่านอาจารย์ศิษย์น้องจางเทียนฟูในโลกมนุษย์ดวงจิตดับสูญไปแล้วไม่เจ้าทำแบบนี้กับข้าไม่ได้อาจารย์ของข้าคืออาจารย์ของข้าไม่ปล่อยเจ้าไว้แน่ตอนนี้ข้ากำลังอยู่ในช่วงวิกฤตของวิชาเนวานาก้าววัฏจักรเมื่อข้าบรรลุวิชาศักดิ์สิทธิ์ข้าจะทำให้คนที่ทำลายศิษย์ของข้ามอดไม่กลายเป็นเท่าฐาน วิธีนั้นทำให้น้าเจินทวงหนี้ได้ ง่ายแบบนั้นเลย มันเทสุดไปเลย เจ้ายังไม่ได้เห็น สีหน้าของลงเสี่ยวเทียนในตอนนั้น ยิ่งกว่าการแสดงเปลี่ยนหน้ากากเสียอีก สายใยกรรมของข้าในเมืองลั่วเฉิงได้สิ้นสุดลงแล้วข้าจะออกเดินทางไปท่องโลกสักพักคัมภีร์หยินนั้นต้องฝึกฝนให้ครบ3 สัปดาห์อย่าได้ละเลยเป็นอันขาดส่งโดยซูเหมียวเจิน บอสข้าให้ผู้เชี่ยวชาญ3 คนประเมินแล้วนี่ไม่ใช่ของแท้จากสมัยราชวงศ์หยวนเจ้ากำลังพยายามหลอกข้าชัดๆเลวไหลขวดนี้คุณถ้วยของข้านำออกมาจากวังในสมัยนั้นมันถูกส่งต่อกันมา4 รุ่นแล้วข้าวังเหล่ากูข้าขายบนถนนเส้นนี้มา30 ปีไม่เคยขายของปลอม ท่านครับข้าขอชมขวดใบนี้หน่อยได้ไหม